สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้แน่นอนนะฮะเป็นหนึ่งในประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดณตอนนี้เพราะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะทราบแล้วว่าทางด้านของกกต.จะมีมติออกมาอย่างไรกับกรณีหัวสว.หรือโกงสว.นะครับที่ทางพรรคประชาชนนะฮะที่ออกมาเคลื่อนไหวรวมถึงคุณยิ่งชีพบอกอันนี้คือโกงไม่ใช่หัวนะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนประเด็นนี้เรายังคงต้องติดตามเพราะนี่คือรากฐานสำคัญนะฮะของประเทศนะครับคุณผู้ชมครับหน้าที่บทบาทของสวนะครับคุณผู้ชมครับแต่การตรวจสอบนะที่ผ่านมาคณะทำงานที่ 26 ก็บอกว่าส่งฟ้องให้หมดเลย200 กว่าท่านนะครับไปหมดเลยฮะแต่คณะที่ 36 บอกว่าเบรกเดี๋ยวก่อนไม่ต้องส่งไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นกกต.ตอนนี้อยู่ตรงกลางนะฮะเพื่อที่จะดูว่าตกลงจะไปซ้ายหรือไปขวานะครับถึงแม้ว่าข้อมูลต่างๆของคณะทำงานชุดที่ 26 หลักฐานน่ะมันหลุดออกมาถึงมือสื่อและฝ่ายค้านในเวลานี้ต้องบอกว่าดูไปดูมาแล้วทำไมมีความชัดเจนขนาดนี้นะครับเป็นข้อมูลที่มหาศาลซึ่งมหาศาลจะจนทีมงานของผมเนี่ยรวบรวมกันแทบไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคะแนนดิบที่ออกมานะเหมือนกันราวกับปาฏิหาริย์หลุดโลกนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มที่ 9 ที่พบกระดาษคะแนนซ้ำกันมากถึง 25 ใบแม้แต่กระทั่งเส้นทางการเงินที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมครับที่คนสนิทของนักการเมืองโอนตรงให้กับผู้สมัครสวก่อนการเลือกตั้งพอโดนจับได้ก็บอกว่าอันนี้เหรอเป็นเงินซื้อวัวอันนี้เหรอเป็นค่าพักเครื่องอันนี้เหรอเป็นการซื้ออาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เขาอ้างออกมานะครับคุณผู้ชมซึ่งมันค้านสายตาของประชาชนเนี่ยเห็นไหมให้ยืมเงินบ้างแหละให้ยืมเงินบ้างแหละค่ากระติบข้าวบ้างแหละค่ากระติบข้าวก็มีนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะคุณผู้ชมสุดท้ายสุดเนี่ยเมื่อคุณอยู่ในอำนาจคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเกราะป้องกันแต่จำได้ไหมครับว่ามีกรณีแหวนมารดานาฬิกาเพื่อนพออำนาจการเมืองมันเปลี่ยนทิศเป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาศาลท่านพิพากษา2 อดีตปปช.จำคุก3 ปีนะฮะผมไม่ได้บอกว่าจะเป็นกรณีเดียวกันกับกกต.นั่นไม่ใช่นะครับแต่กำลังจะชี้ให้เห็นว่าเมื่อวันในที่ลมมันเปลี่ยนทิศหลายอย่างก็อาจจะเปลี่ยนไปนอกเหนือจากนี้ move ของทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะครับที่เหมือนแบบดูชิวๆกับศึกที่อาจจะมีการซักฟอกในสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าที่ฝ่ายค้านกำลังเตรียมการอยู่นะครับซึ่งยังไม่มีวันนะยังไม่รู้ว่าจะลงวันไหนนะครับผู้ชมก็ต้องมาวางกลยุทธ์กันดูแต่วันนี้ขอวิเคราะห์ประเด็นการเมืองอย่างถึงพริกถึงขิงนะครับท่านแรกครับสมาชิกวุฒิสภานะครับรองศาสตราจารย์ดร.นันทนา นันทวโรภาสครับสวัสดีครับ Ladies First อยู่แล้วนะคุณตู่จตุพรครับแกนนำคณะล้อมรวมประชาชนคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะผมขอเริ่มประเด็นแบบเบาๆหน่อยได้ไหมอาจารย์ค่ะเพราะว่าหนักมามาก ชั่วโมงนี้ยังหนักอยู่ ยังหนักอยู่นะเป็นสวเหมือนกันนะฮะอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพหน่อยแล้วกันครับเป็นภาพ AI คือเอาเงี้ยเด็กอนุบาลดูก็รู้ว่านี่มัน AI แต่มันเป็น AI ของท่านนายกไงนี่นะฮะคุณผู้ชมและทางด้านของไทย PBS Verify นะหยิบเอามาลงเพจเลยนะครับเขียนตัวกำกับตัวโตบอกว่าภาพปลอมตรวจสอบแล้วเอาจริงๆคุณผู้ชมถ้าไปดูตรงนี้เนี่ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันใช้ AI แต่ผู้สันทัดกรณีหลายๆท่านบอกงี้นะครับวิเคราะห์กันไว้น่าสนใจบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจและต้องมองให้ออกคือชั้นเชิงในการแซะของทีมไทย PBS ที่สามารถนำภาพนี้มาฉายซ้ำและเน็บแนมได้แบบแนบเนียนเพราะเอาตรงๆด้วยจรรยาบรรณแล้วการเซฟตัวเองเนี่ยหากโพสต์ภาพล้อเลียนตรงๆเลยเนาะก็อาจจะโดนแบบเฮ้ยคุณเจตนาโจมตีท่านนายกรัฐมนตรีนี่ไม่เป็นกลางนี่มันไม่ได้ถูกต้องไหมครับเลยต้องขึ้นคำว่าภาพปลอมไหมตรวจสอบแล้วและบังเอิญวันนี้นะครับเป็นวันแรกใช่ไหมอันนี้แสบสุด วันนี้วันแรกใช่ไหม AI Pass ลงทะเบียนกันหรือยังอะลงทะเบียนกันหรือยัง AI Pass THAI Passport เนี่ยลงทะเบียนแล้วนะใช้งานจริงวันที่31ใช่ไหมสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
มันตรงกับวันกกตเดินหรือเปล่า อะไรจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนี้ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับสิ่งเดียวที่เขาว่ากันนะฮะความปลอมที่แท้จริง มีความจริงอย่างเดียวก็คือความปลอมที่แท้จริงในภาพนี้นะครับ เอาตรงๆนะครับ จากภาพนี้คุณผู้ชมครับ มีคนบอกว่าจัดฉาก เอาละจัดฉากหรือไม่จัดฉากยังไง เดี๋ยวผมขอไปต่อกันนะฮะคุณผู้ชมนิดเดียวเลยฮะเชื่อมโยงไปถึงภาพกล้องวงจรปิดของประธานสภาท่านโสพลสารัมที่เดินผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยความเคยชินแต่ปรากฏว่าตำรวจรัฐสภาเรียกให้กลับไปตรวจตามขั้นตอนใหม่นะเดี๋ยวท่านครับเชิญครับกลับมาก่อนฮะซึ่งท่านโสพลบอกว่าทำให้รู้สึกปลื้มใจไปชมเหตุการณ์หน่อยครับนี่ฮะคุณผู้ชมจะเป็นภาพกล้องวงจรปิดไม่มีเสียงนะฮะก็ภาพกล้องวงจรปิดนี่ท่านเดินมาปั๊บเดินผ่านด้วยความเคยชินสักพักใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะมีตำรวจสภานี่เดินเข้ามาเนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวท่านเดินผ่านครับโทษครับท่านต้องมาตรงที่ตรวจหน่อยครับเพื่อตามขั้นตอนฮะตามขั้นตอนครับโซเชียลก็มีการถามนะครับด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์นันทนาคุณตู่ผมให้คุณตู่ดีกว่ามองมุมการเมืองเดี๋ยวอาจารย์จะโดนถล่มว่าไม่เป็นกลางทางการเมืองสีน้ำเงินนี่เขาโซเชียลเขาถามนะเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าเหมือนเป็นการเล่นละครหรือเล่นลิเกชุดภาพ AI ของท่านนายกที่โซเชียลถามเราไม่ได้อยากจะวิเคราะห์หน่อยคือความจริงเนี่ยถ้าอธิบายแบบตรงไปตรงมาง่ายๆเนี่ยนะครับอันเป็นผลมาจากเรื่องปืนนะครับแล้วก็มีปัญหาเรียงกันมามีการตั้งด่านตรวจแล้ววันนั้นก็ตรงกับวันหยุดนะครับก็ไปในลักษณะส่วนตัวก็ได้แต่ว่าพอเปิดประตูพัวเนี่ยกรมการปกครองตำรวจก็เห็นว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนายกดีก็สอบถามว่ามีจับอะไรได้บ้างเขาก็บอกว่าจับได้ในเรื่องยาถ้านายกอธิบายสั่งการว่าอย่างนี้เพื่อไม่ให้คุณได้มีใครมาแอบอ้างคุณค้นรถผมเลยแล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะได้ตอบทุกคำถามเวลาใครกล่าวอ้างบอกขนาดรถของนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังไม่มีข้อยกเว้นเพราะผมสั่งให้เขาค้นรถผมเองอธิบายแบบนักเลงตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะดูแบบมันคนละม้วนเลยมันไม่ใช่บังเอิญพอเปิดประตูพัวรถตู้เนี่ยคนเขาเห็นอยู่แล้วนะครับเหมือนเราเนี่ยเวลาไปต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครพอเปิดประตูพวกก็ทักทายกันอะไรกันแต่ว่าถ้าเขาเจตนาเขาต้องการจะค้นตามสบายเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับคือเรื่องนี้นะครับถ้าเริ่มต้นอธิบายว่าไปผ่านแล้วก็เจอด่านแล้วก็หยุดแล้วก็สอบถามและเพื่อให้ตำรวจตรงนี้เป็นแบบอย่างกันทั้งประเทศก็เลยสั่งให้ค้นรถของตัวเองเหมือนเป็นคนสั่งเป็นคนสั่งจัดการเลยแต่พอของผิดกฎหมายดำเนินการอย่าได้ละเว้นและถ้าใครมาขอเนี่ยเวลาผ่านด่านคุณก็จะบอกว่าขนาดนายกรัฐมนตรียังต้องตรวจเลยเห็นไหมมันจะจบแมนแมนถ้าอธิบายมุมนักเลงแบบนี้จบแต่พอมันออกมาแบบนี้แล้วก็ยังมีภาพของท่านโสพลสารัมมันกลายเป็นคนมองว่าเฮ้ยทำไมภาพเหล่านี้มันหลุดออกมาได้มันเหมือนตั้งใจปล่อยออกมาไงคุณตู่คือกรณีของคุณโสพลสารัมประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานรัฐสภาเขาก็ความจริงเนี่ยนะครับที่ปรึกษาเขาก็ตำรวจพวกเราพี่แต้มนะครับผมเข้าใจว่าเขาคงจัดระบบรักษาความปลอดภัยเพราะว่าในสภาในนักการเมืองก็เป็นที่รู้กันนะว่าเนี่ยนะครับทุกคนพูดง่ายๆว่าโดยส่วนใหญ่ก็แล้วกันล้วนแต่มีปืนกันทั้งนั้นแต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่ได้พกเองแต่ว่าตัวอาคารรัฐสภาเนี่ยนะครับห้ามเข้าแต่ว่าเมื่อณขนาดนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีเขาบอกในฐานะปริมาไทยว่าไม่ออกใบพกมา3 ปีแล้วแสดงว่าหมดแล้วห้ามพกเลยห้ามพกคือหมายความว่านักการเมืองเนี่ยนะครับถ้าไม่พกปืนจริงๆอาจจะต้องเลือกตั้งซ่อมกันเยอะนะอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเพราะนี่นะครับเพราะว่าบางเนี่ยครับโดยเฉพาะภูมิภาคภาคกลางนี่หนักอันดับ1นะครับภาคใต้อันดับ2นะครับเหนืออีสานก็รองกันไปในเรื่องนี้นะครับเรื่องของความปลอดภัยนะครับทางเดียวก็คือต้องให้ตำรวจนะครับเข้ามาติดตามต้องขอไปนะครับในเรื่องความปลอดภัยเฉพาะรายไปแต่อาคารรัฐสภาที่ประธานก็บอกว่าอย่างไรไม่มีการยิงกันตายในสภาแน่นอนเพราะโดยส่วนใหญ่ยิงข้างนอกโอเคก่อนที่ผมจะไปเที่ยวก็นี่ไงยุคผมนี่นะผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์เอา
ไปยิงนายกอบจที่สมุทรสาคร ฮะ เห็นไหม อ่า ยิงเสร็จนะครับแล้วก็อยู่ในสมัยประชุม ฮะ ไม่ถูกคุมขัง ยังมาประชุมสภาตามปกติ นั่นไง ผมเจอหน้าผมเลยพยายามหลบเลยคือนี่นะครับ โอเค กรณีนนท์เนี่ยอดีตสส ฮะ ยิงนายกอบจปัจจุบัน ครับ นู่นเนี่ยนะครับสสปัจจุบันก็ยิงนายกปัจจุบัน และก็ยังมาประชุมสภาได้ต่ออจนกระทั่งเนี่ยนะครับปิดสมัยประชุมอะจึงเข้าสู่กระบวนการ ฮะ นั่นขณะว่ายิงมาแล้ว ครับอ่า ท่านประธานดำเนินการประชุมยังไงเอา โอเค ก่อนที่ผมจะไปที่อาจารย์นันทนาสั้นๆฮะคุณตู่นิดเดียว อันเนี้ยมันเป็นยุทธศาสตร์หรือยุทธวิธีในการเบี่ยงเบนประเด็นอะไรหรือเปล่าโดยการที่มีการปล่อยภาพ ท่านนายกให้ตำรวจตรวจท่านโสพลสารคือภาพพวกนี้มันจะหลุดออกมาไม่ได้นะนึกออกไหมครับมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครจะไปแอคเซสเอาภาพพวกนี้ออกมาได้ถูกต้องไหม ก็เหมือนตอน3 ปเพราะว่าไม่ลงรอยกันก็มีภาพหลุด นั่งอยู่ในห้องเห็นไหมแล้วใครถ่ายได้อะ โอเค ใครมันจะกล้าเข้าไปถ่าย จริง ภาพหลุด ภาพหลุดมัน การเมืองก็เป็นศิลปะก็ โอเค ให้มาชุลมุนกันเรื่องเหล่านี้ แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าคนเนี่ยมันลำบาก มันเห็นอะไรขวางหูขวางตากันไปหมดอะ ก็จัดเต็มเลยแหละ เริ่มเนี่ยนะครับ เริ่มพูดไม่เข้าหูคำพูดเริ่มเข้าจมูกแล้ว พูดอะไรก็ฉุนมันจะอารมณ์ของคนเป็นอย่างนั้น ขอวิเคราะห์ในเชิงนัก เชิญ สื่อสารการเมืองแล้วกัน เชิญ ไม่ใช่ ครับ สวเนาะ ฮะ เพราะว่า นี่เขาตำราคณะบดีก็เอา อันนี้ต้องฟั ไม่ ง รู้ ต้อง หา ฟัง เรื่องไปเป็นสวทำไม เชิญนะนักวิชาการอ่ะ ก็คือจริง ๆ แล้วภาพเมื่อกี้นี้เนี่ยนะคะเรื่องที่เขาไทย PBS เอาภาพลิเกมาเนี่ยอันเนี้ยมันจริง ๆ มันสอดคล้องกับจริตของคนไทย เวลาที่เราดูอะไรแล้วมันไม่จริงเนี่ยเราจะบอกว่าอะไรลิเก แล้วทำไมเขาถึงได้เอาภาพนั้นออกมา เพราะคนทั่วไปก็รู้ว่านี่มันไม่ใช่ของจริง เพราะอะไรรถนายกเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยไม่มีวอที่จะแจ้งด่านเหรอไม่มีรถนำเหรอไม่มีรถตามเหรอมันไม่จริงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำเหมือนกับบอกว่าโอ้ยอันเนี้ยนายกยังปฏิบัติตามกฎหมายยอมให้ตรวจอะไรต่ออะไร คือคนมันก็จะต้องพูดคำนี้แหละค่ะว่าลิเก เพราะเขาไม่เชื่ออยู่แล้วว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องจริง แต่ท่านนายกก็บอกแล้วมันวันหยุดไงไม่มีรถตามไม่มีรถนำผมก็ไปของผมธรรมดาคนเดียวผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่ง อย่างนี้นะคะ แค่เข้าสภาหรือเข้าทำเนียบเนี่ยก็จะมีคนวอมาบอกแล้วว่าน ายกมา สรหนึ่งจะเข้ามาแล้วใช่ไหมคะมันจะต้องมีคนที่ติดต่ออยู่แล้ว มันไม่สามารถที่จะแบบหลุดออกไปโดยที่แบบไม่มีใครรู้ แล้วจริง ๆ อย่างที่คุณตู่บอกอะเปิดประตูออกมาไม่รู้จักเลยเหรอถ้าไม่รู้จักไอ้ท่านเขาต้องไปเลิกเป็นตำรวจละเพราะมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครก็รู้อะแต่ว่าที่คุณเทนถามว่ามันจะเป็นการเบี่ยงประเด็นหรือเปล่าดิฉันว่า เป็นการสร้างอะไรมีใหม่ขึ้นมาเพื่อ มันไม่ใช่ agenda setting อันเนี้ยมันเหมือนกับในภาวะที่เขาอยู่ในภาวะที่แบบตอนเนี้ยสั่นคลอนมากๆ แล้วถ้าจะบอกว่าเป็นขาลงก็ได้นะถ้าเป็นขาขึ้นก็ขึ้นมาก่ายหน้าผากแล้ว เพราะว่าเรื่องต่างๆมันลุมเล้ามากเขาก็อยากจะแต่ตอนเนี้ยถ้าเผื่อทำให้ภาพมันออกมาเป็นเหมือนกับผู้ที่รักษากฎหมายอยู่ในกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอดีมันก็ไปสอดคล้องกับท่านโสพลประธานรัฐสภาซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วจะบอกว่าโอ้แบบภูมิใจว่าอยู่ในสภาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามระเบียบจริงๆแล้วท่านโสพลต้องรับผิดชอบกับการที่ไม่เดินเข้าเครื่องนะจริงๆภาพนี้ไม่ได้เป็นภาพกล้องวงจรปิดไงฮะถูกต้องไหมฮะซึ่งมันเป็นของที่มันเป็นของเฉพาะของส่วนของสภาถ้าไม่มีใครเอามาปล่อยนึกออกไหมฮะมันไม่ใช่เป็นภาพสาธารณะถูกต้องไหมครับมันต้องมีคน ก็เลยเกิดคำถามไงแล้วทำไมถึงปล่อยภาพแบบนี้ออกมาแล้วมาบอกนี่ไงท่านโสพลเดินมาแล้วไม่ได้เข้าเครื่องตรวจแล้วต้องโดนเรียกกลับไปมันคนก็เลยตั้งคำถามว่าเจตนาคืออะไรต้องการที่จะสร้างความอะไรนะฮะหมายถึงว่าเห็นไหมเราต้องทำตามกฎระเบียบทุกอย่างคือถ้าท่านเดินเข้ามาในไอ้กรอบของการตรวจเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นที่ค่อนข้างบังคับอ่ะเดินเข้ามาแล้วมันจะต้องผ่านช่องนั้นท่านก็ยังหลบแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเรียกไปแล้วท่านไม่โกรธจริงๆท่านต้องรับผิดชอบนะเพราะว่าท่านไม่ปฏิบัติตามระเบียบอาจารย์ไปที่สภาอาจารย์ต้องเดินผ่านนะแล้วก็มีกระเป๋าถ้ากระเป๋าเนี่ยมันจะต้องผ่านเครื่องสแกนใช่ค่ะใช่แล้วต้องวางกระเป๋าบนสายพานแล้วมันก็จะตรวจ
โอเค ตรวจกระเป๋าตรวจร่างกายคือปกติคนโดยทั่วไปเขาท โอเค ำยกเว้นแต่คนที่พยายามจะใช้อภิสิทธิ์ อืม เท่านั้นแหละที่ไม่ท ฮะ ำแต่ว่าไอ้ภาพเนี้ยอย่างที่คุณทินวิเคราะห์ว่ามันถูกปล่อยออกมา เพื่อให้ทำเหมือนกับแบบเป็นคนที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด แล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆดิฉันว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเปล่า ที่ไม่เข้าเครื่อง แล้วแต่คุณผู้ชมตัดสินแต่คำถามคือที่ผมหยิบอันนี้ออกมาเรื่องนี้เปิดด้วยประเด็นนี้คืออะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเรากำลังจะบอกว่านี่คือกระบวนการในการที่จะเบี่ยงเบนสิ่งต่างๆที่รุมเร้ารัฐบาลใช่หรือไม่นั่นคือข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองอย่าลืมนะฮะหัวสวกำลังจะเข้ามาแล้วนะครับและอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่ารัฐบาลพร้อมตอบคำถามของฝ่ายค้านทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของรัฐบาลแต่ถ้าฝ่ายค้านจะหยิบประเด็นหัวสวมาซักฟอกในเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็นายกก็ยืนยันเสียงแข็งนะครับว่าไม่ตอบพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมากันต่อถกไม่เถียงนะครับอาจารย์นันทนาแล้วก็คุณตู่จตุพรนะครับคุณผู้ชมไม่รู้นะฮะว่าภาพต่างๆที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอยู่ในรถนะหรือว่าภาพกล้องวงจรปิดที่สภาท่านโสพลสารัมเนี่ยจะออกมาด้วยเหตุผลอะไรนะครับด้วยจุดประสงค์อะไรแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับหัวสวประชาชนอย่างเราเกาะติดขอบจอแน่นอนคุณผู้ชมครับและฝ่ายค้านเองเชื่อนะผมเชื่อว่าน่าจะมีการเตรียมการแหละที่จะซักฟอกในประเด็นนี้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก่อนเดินทางไปออสเตรเลียนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยท่านได้บอกงี้นะบอกรัฐบาลพร้อมตอบคำถามของฝ่ายค้านทุกเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลแต่ถ้าฝ่ายค้านจะหยิบประเด็นหัวสวมาซักฟอกในเวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็ท่านนายกก็ยืนยันเสียงแข็งเลยว่าไม่ตอบและนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลอย่างหนักแน่นว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศในปี 69 ขณะที่การเลือกสวเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 67 ฮะไปฟังเสียงท่านนายกหน่อย อันนี้ผมไม่ทราบว่าใครผิดตรงอะไรรัฐบาลนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสวใดๆทั้งสิ้นสวเป็นอีกสถาบันหนึ่งนะครับเรื่องหัวสวก็เป็นคำบัญญัติของใครที่เขาอยากจะบัญญัติขึ้นมารัฐบาลนี้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในปี 2569 สวเลือกปี 2567 เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนี้แต่ถ้าเขาหยิบยกมาจะตอบไหมคะหรือว่ายังไงก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับผลการทำงานของรัฐบาลนี้เราก็ตอบอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็ไม่ตอบมันมีความพยายามจะมาให้เกี่ยวโยงกับรัฐบาลก็คงเป็นการพยายามทำให้รัฐบาลขาดความเชื่อมั่นอะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่เป็นเกมของคนที่ไม่อยากคนที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลแล้วอยากเป็นรัฐบาล นะอย่าไปคิดมากท่านนายกบอกว่าอย่าไปคิดมากนะมันคือเกมของคนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่อยากเป็นและท่านก็บอกชัดเจนบอกว่าวุฒิสภาเป็นคนละสถาบันไม่เกี่ยวกับการบริหารนะไม่เกี่ยวกับฝ่ายบริหารนะและการเลือกสวท่านอาจารย์นันทนาด้วยความเคารพฮะปี 67 นี่รัฐบาลอนุทิน 2เราเพิ่งมาได้4 เดือนกว่าๆซึ่งเหมือน4 ปีนะฮะ4 เดือนกว่าๆของรัฐบาลชุดนี้แล้วเขาบอกมันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับเราอาจารย์อันนี้จะเรียกว่าฆ่าตัดตอนได้ไหมคะผมไม่รู้ครับผมแค่นำสิ่งที่ท่านนายกพูดเอาปฏิทินมาวางแล้วก็บอกว่าอันเนี้ยตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้เราเข้ามารับหน้าที่พอว่าวางว่าปฏิทินมันเป็นอย่างนี้มันเลยไม่เกี่ยวกันไปเลยเหรอคะมันไม่เกี่ยวกันเลยเหรอเดนจะถามคุณทินว่าคำว่าสวสีน้ำเงินมาจากไหนเดนจำได้ว่าวันที่มีการโหวตเลือกประธานวุฒิสภาดิฉันเองก็เป็นแคนดิเดตที่ไปแสดงวิสัยทัศน์เอาภาพนั้นมาดูคนใส่เสื้อสีน้ำเงินกันพรึบค่อนสภานั่นก็คือที่มาของคำว่าสวสีน้ำเงินไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยเพิ่งมาเจอกันครั้งแรกที่สภาวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ใส่เสื้อสีน้ำเงินใส่เสื้อสีน้ำเงินมากันพรึบ
เหรอฮะมัน จนกระทั่ง มันไม่ได้เกี่ยวอะไรนะฮะ ถามดิฉันอีกว่า อะไรฮะ ทำไมดิฉันไม่ใส่สีน้ำเงิน เอ้า ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มเขา เอ้า เขาไม่ให้อยู่เขาก็เลยใส่สีน้ำเงินกันมา นี่คือฉายาสวสีน้ำเงิน แล้วก็ถ้าเราไปฟังในคลิปที่มีการทยอยปล่อยกันออกมาเนี่ยเขาก็จะเรียกตัวเขาเองว่าพวกเราเป็นสวสีน้ำเงิน แล้วสีน้ำเงินเนี่ยมันมาจากไหน มันสัมพันธ์กับพรรคการเมืองไหน ซึ่งอันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้มโนไปเองเดนไม่ได้มโนไปเอง แล้วคนไทยทั้งประเทศก็ไม่ได้มโนไปเองว่า เรื่องเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันกับพรรคการเมือง เพราะคณะอนุที่ 26 เนี่ยเขาก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่เป็นสวอยู่ณขณะนี้ 138 คนนะรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง และอยู่ในรัฐบาลด้วยเนี่ย229 คนรวมทั้งสิ้น รวม ใช่ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องที่คนคิดไปเอง มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมา ไม่ใช่ว่าพอรัฐบาลตั้งมาวันที่ 8 กุมภาก่อนหน้านี้ไม่นับ บุคคลที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยยังอยู่คนที่เป็นหัวหน้าพักก็ยังอยู่ คนที่เป็นเลขาธิการพักก็ยังอยู่ ทุกคนก็ยังอยู่ในที่เดิมหมด จะบอกว่าไม่เกี่ยวละ8 กุมภาคือตัดญาติขาดมิตรหมด เหมือนประหนึ่งว่าคนที่มาดำรงตำแหน่งตัวเนี้ยไม่เคยอยู่ในพรรคการเมืองนี้ไม่เคยมีตำแหน่ง หลุดลอยมาจากดาวอังคาร มันไม่ใช่ใช่ไหมคะมันก็เกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว มันมีรูทติ้งตั้งแต่ตอนนั้นมันเกี่ยวข้องโยงกันมา เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเพิ่งมาเป็นรัฐบาลได้4 เดือนกว่าๆมันก็ใช้เหตุผลนี้ในการอ้างไม่ได้ จะตัดความสัมพันธ์แบบนั้นเนี่ยมันง่ายเกินไป เพราะว่า โอเค คนที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งสิ้นในพรรคนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งสถานะใดๆเลย แล้วก็ในเรื่องของคนที่ก็เพียงแต่วันที่ 8 กุมภาเป็นวันที่มาดำรงตำแหน่งรัฐบาลใหม่ แต่มันจะตัดขาดความสัมพันธ์จากของเดิม ครับ มันไม่ใช่ ครับ แล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่โยงใหญ่กันมา คือประชาชนก็มองเห็นนะคะ จะบอกว่ามองจากดาวอังคารหรือดาวเสาร์เนี่ยก็เห็นว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้วมันมาแบบนี้ตั้งแต่ต้น ถ้านายกจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเนี่ย อันนี้ดิฉันว่าประชาชนเขาคงไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณตู่คิดยังไงครับ คือข้อมูลที่ทั้งไอรอไอติมเนี่ยได้มาทั้งหมดก็คือเป็นข้อมูลที่อยู่ในชุดกรรมการชุดที่ 26 ครับ เรียกว่า 100% ก็ว่าได้ บางส่วนอาจจะมีชุดที่ 36ผสม แต่ว่าโดยทั้งหมดนั้นนะบุคคลภายนอกนี่นะครับ ไม่มีทางใครจะไปเอาข้อมูลนั้นมาได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้คณะที่ 26เนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่างกกตกับ DSI ครับ และนี่นะครับเอกสารกว่า 90,000 หน้าเนี่ยยกมาให้ฝ่ายค้านกับไอรอนะครับเพราะฉะนั้นณขนาดนี้สิ่งที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยข้อมูลอยู่ในมือกกตมาเป็นปีแล้ว ไม่ใช่เป็นของใหม่ ก็คือหมายความว่ากกตทั้ง 7 บวกกับคุณแสวงบุญมีเนี่ยต่างก็เห็นข้อมูลนี้กันมาตั้งแต่ต้น สังเกตดูพวกนี้ไม่ตกใจอะไรเลย เพราะอยู่ในมือเป็นข้อมูลของตัวเองมาตั้งแต่ต้น ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังฟังแล้วเนี่ยนะครับผมก็ยังเชื่อว่าประธานกกตเนี่ยซึ่งเขามาจากศาลนะเขาย่อมที่จะศึกษาเส้นทางนะครับกกตในอดีตชุดตาย2ติดคุก2ลาออก1นะชุดนั้นเหมือนต้องคำสาปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ขีดเส้นตายโดยที่ไม่มีใครไปร้องขอว่าเดือนไหนเนี่ยว่าภายในเดือนเนี้ยอย่างไรต้องมีคำตอบ แปลว่าเขาได้คำตอบกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่านอกสภาเนี่ยก็คือบันทึกช่วยจำเอาไว้ว่าเรื่องที่อยู่ในมือคุณมีเรื่อง1 2 3 4และผมเองก็เห็นว่านี่ครับอีก2 สัปดาห์นั้น ก็ควรจะเปิดให้ครบถ้วนนะครับ ทีนี้กกตก็ตอบคำจะต้องเนี่ยนะครับ จะส่งฟ้องนะครับแบบคณะกรรมการชุดที่ 26 หรือบางส่วนหรือจะเต็มหรือไปถ้าไปแบบ 36 เลย ผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าเขาจะเลือกเส้นทางนั้น ก็คือไม่ส่งเลย ไม่เชื่อว่าจะไม่ส่งเลย ผมไม่เชื่อเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับ คนที่เป็นประธานกกตเขามาจากศาลนั้น ผมยังเชื่อว่าเขามีเกียรติอยู่นะทีนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่าปฏิทินการเมืองให้ดูเถอะ25เนี่ยเปิดสมัยประชุม ครับ 26ศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนพยาน คดีเรื่อง QR Code บาร์โค้ดบัตรเลือกตั้ง5 คน
หนึ่งในนั้นก็มีคุณแสวงบุญมีอยู่ด้วยนะครับวันนี้นะครับเราดูใบประกาศข่าวของศาลรัฐธรรมนูญก็ยังให้นี่นะครับสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปศึกษากับในข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องบัตรการเลือกตั้งถ้าเราดูปฏิทินอันนี้นะครับที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญไต่แล้วเนี่ยและเห็นว่ามันไปได้แล้วจบแล้วเนี่ยก็นัดอ่านคำวินิจฉัยคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในเดือนกันยาครึ่งเดือนบวกลบเนี่ยนะครับอาจจะเอานับว่าถ้ายึดวันพุธก็วันที่16บวกลบไปแล้วกันนะครับก็อาจจะหรือว่าเลยจากนั้นเล็กน้อยเนี่ยน่าสนใจอย่างนี้ก็คือว่าในคำตอบเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นหนึ่งจะได้อภิปรายหรือไม่ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญชี้โครงว่าไม่เป็นความลับก็ไปทั้งกระดานนะก็คือล้มทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลไปกันหมดนะครับก็คือหมายความว่าถ้าตัดสินเนี่ยนะครับในช่วงกลางเดือนบวกลบนั้นอย่างไรก็ยื่นอภิปรายไม่ทันยกเว้นว่าเปิดสภาพวกยื่นเลยเห็นไหมมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่เปิดสภาถ้าเป็นเกมนี้อย่างที่คุณตู่บอกเขาต้องนั่งเขาต้องฝ่ายค้านก็ต้องคิดเหมือนกันว่าต้องการอภิปรายหรือเปล่าต่อมาข้อมูลเรื่องสวนั้นเนี่ยกกตทำคำตอบให้ก่อนอยู่แล้วก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือรัฐบาลก็คำตอบของกกตเนี่ยมาอธิบายความเห็นไหมว่ากกตเนี่ยนะครับตัดสินใจอย่างไรเรื่องนี้เอาเรื่องนี้กกตสอบสวนและปรากฏพบว่าเรื่องนี้กกตตรวจสอบพบว่าตามรายงานไม่ได้เกี่ยวข้องคือเนี่ยนะครับเรื่องหัวสวเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับมันมีคำตอบก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจเห็นไหมถ้าได้อภิปรายยกเว้นว่าจะล้มคลืนทั้งกระดานซึ่งณขณะนี้ผมเห็นเรื่องเดียวที่โอกาสจะล้มคลืนได้นี่นะครับก็คือเรื่องบัตรเลือกตั้งนั่นแหละเพราะว่าสำนวนของผู้ตรวจการเนี่ยนะครับดูว่าศาลนูนตีตกแทบทุกสำนวนนะยกเว้นสำนวนนี้นะครับสัปดาห์นี้ก็ส่งสำนักงานศาลนูนไปศึกษาต่อสองเนี่ยนะครับการปรากฏตัวของคุณทักษิณน่าสนใจอันนี้อีกประเด็นนึงเพราะว่าเพิ่งไปพูด10ประเด็นที่โรงแรมดุสิตธานีอย่างนี้คุณตู่ประเด็นนี้ผมอยากจะขยายความเพิ่มเติมแล้วผมไม่อยากจะขัดจังหวะในการอธิบายเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพักสักครู่เพราะผมต้องพักแล้วเดี๋ยวจะได้พูดกันเต็มๆประเด็นของการปรากฏตัวของคุณทักษิณชินวัตรรวมถึงการกราบที่ตักโดยท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินนะฮะตักของคุณทักษิณจะว่าอย่างไรส่วนแท็กติกที่มีหลายคนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเราอาจจะต้องดูก่อนนะว่าจะได้อภิปรายหรือไม่อภิปรายก็คือถ้าสมมติเกิดออกมาปั๊บไปหมดพักสักครู่ช่วงหน้าครับตามครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับกันต่อนะครับผมไปเถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณตู่จตุพรและอาจารย์นันทนานะครับก่อนที่จะไปที่อาจารย์นันทนานะครับผมขอให้พี่ตู่ได้มีโอกาสจบประเด็นเรื่องของคุณทักษิณก่อนว่าการปรากฏตัวของคุณทักษิณขึ้นเวทีดุสิตธานีมีนัยสำคัญอะไรครับมีสิครับเพราะว่าเราถ้าดูท่วงทำนองคุณทักษิณตอนออกจากโรงพยาบาลตำรวจการเปิดตัวเรื่องวิชั่นวิสัยทัศน์หลังจากนั้นก็เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเนี่ยอย่างไรก็เป็นสัญลักษณ์ของการขับเคลื่อนเพียงแต่ว่าดูอาการของคุณทักษิณนั้นดูไม่ยากนะครับคุณทักษิณอาจจะเจนจากเรื่องเศรษฐกิจอะไรก็ตามแต่ทางการเมืองก็จะเดินหมากแบบเดิมๆเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับพูดเรื่องวิสัยทัศน์10ข้อ10ประเด็นเนี่ยก็คล้ายๆกับก่อนที่คุณนุ้งอิงจะแถลงนโยบายก็คือเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณทักษิณพูดนำเนี่ยคุณนุ้งอิงเอามาถึง80%กว่าเป็นนโยบายขณะนี้มันมีข่าวชิ้นหนึ่งที่กำลังจะตรวจสอบนะครับก่อนหน้านี้คำพูดดิวโมนาโกผมก็ฟังแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าคุยตรงไหนก็ได้นะครับแดงเขียวส้มเขาไม่พูดถึงฟ้าเดี๋ยวจะออกมาพูดทำหล่อนะครับแต่ว่าไอ้ที่น่าสนใจข่าวชิ้นหนึ่งก็คือว่าจะมีการควบรวมแดงกับเขียวนะครับก็คือว่าหมายถึงว่ารวมพรรคก็จะกลายเป็นพรรคลำดับ2เกมนี้นะครับน่าสนใจที่สุดจะเป็นลักษณะ3ก้อนอีกเห็นไหมในทางการเมืองก็หมายความว่า
หมากต่อไปก็เป็นพรรคประชาชนว่าจะตัดสินใจอย่างไร แต่ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานะและทำท่าจะเป็นไปได้ นายกรัฐมนตรีเขาต้องชิงลงมือยุบสภาเสียก่อน เพราะมิฉะนั้นสถานการณ์ก็จะกลับกันเหมือนตอนที่เขาเป็น แล้วพรรคเพื่อไทยต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับสถานการณ์ไม่ได้ต่างกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยครับความพยายามทางการเมืองนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับผมได้ข่าวชิ้นนี้กันมาก่อนที่คุณทักษิณจะออกมานะครับจนกระทั่งผมก็ฟังหูไว้หูอยู่ แต่พอคุณทักษิณขยับนะครับซึ่งเขาไม่นะครับเขาไม่มีความจำเป็นเลยนะครับเขาไม่ออกมาก็ได้คอยไปโผล่หน้างานศพหรืองานมงคลอะไรที่ไหนก็ได้ แต่ว่านี่สปีดเนี้ยนะครับเหมือนกำหนดนโยบายรัฐบาลในอนาคตแล้ว move นี่ฮะ move นี้ว่าครั้งก่อนนี้เขาก็ทำแบบนี้ อันนี้ นะ น่า ครับ คิด คือหมายความว่าการขยับทางการเมืองเนี่ยเหมือนเขาเล่นหมากรุกเขาจะเดินแบบเดิมพอเริ่มต้นตามใหม่ก็เดินหมากตัวนี้ต่อหมากทางการเมืองดูไม่ยากเลยนะครับเหมือนเดิมเป๊ะนะครับเพียงแต่ว่าคนจะสังเกตหรือไม่สังเกตก็ตาม และเนี่ยนะครับเขาไม่ใช้วิธีใช้พิธีกรมาซักเหมือนเดิมเขาสปีดเดียวเลย คนเดียวเลย แล้วเป็นสปีดที่เกรียมบทเห็นไหมเนื้อข่าวมาเป๊ะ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 หมดเห็นไหมเพราะฉะนั้นผมดูว่าการขยับรอบนี้เนี่ยครม.นี่ต้องคิดละพรรคภูมิใจไทยเนี่ยต้องดูปรากฏการณ์แล้วว่านะครับว่าไอการจับมือ3 พรรคนะครับมันอาจจะมีความยังลักลั่นกันอยู่แต่การควบรวมแดงกับเขียวเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเขาอยู่ลำดับ3นะครับการจะกลับมาลำดับ1ได้นะครับต้องควบรวมแล้วก็ไปสปีดเอานะสตาร์ทที่74นะมันยังยากกันอยู่ดูเหมือนเนี่ยนะครับว่าข่าวนี้จะเป็นไปไม่ได้แต่เริ่มเห็นข่าวหลังเริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มมีรอยแล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่คือการวิเคราะห์ของคุณตู่นะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแต่ผมขอเนี่ยกลับไปที่อาจารย์นันทนานิดหนึ่งนะครับคือนอกจากเกมในสภาแล้วนะครับมีคนตั้งข้อสังเกตนะฮะเกี่ยวกับเกมของกกต.ที่เขาบอกว่าดูเร่งรีบจนผิดสังเกตนะฮะจากเดิมคดีโฮสต์สวนี่ยืดเยื้อมานานกว่า2 ปีถูกต้องไหมฮะอาจารย์ใช่ค่ะและเคยมีไทม์ไลน์บอกว่าจะขยับขยายยาวอาจจะไปถึงสิ้นปีนี้ไปมาบอกเอาประเมินแล้วเฮ้ยหากคดียังค้างอยู่ที่กกต.อาจจะเป็นเป้าที่ทางรัฐบาลอาจจะโดนถล่มในสภาในช่วงเดือนกันยาซึ่งเราไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจศึกซักฟอกรัฐบาลมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับแต่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงกันยาตุลาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเขาก็เลยมีเดดไลน์ออกมาคือ31 สิงหาคมกกต.จะรีบสรุปส่งสำนวนคดีหัวสว.ไปที่ศาลฎีกาครับเพราะอะไรฮะเพราะบอกว่าหากหัวสว.ถูกส่งไปที่ศาลก่อนที่จะฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายรัฐบาลสามารถหยิบตรงนี้มาอ้างได้ในที่ประชุมข้อบังคับการประชุมสภาและข้ออ้างทางกฎหมายบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้หัวสว.มันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วของศาลแล้วไม่ควรนำมาอภิปรายก้าวล่วงอาจารย์นันทนาคิดว่าเป็นไปได้ไหมถูกต้องค่ะคุณทินใช้มูฟนี้เลยพูดถูกต้องเลยอันนี้ผมพูดคนที่เขาวิเคราะห์นะฮะผมไม่ได้วิเคราะห์เองนะคนอื่นวิเคราะห์แล้วเอามาเพราะว่าคนเขาสงสัยมากเลยว่าตั้งแต่ที่คณะอนุ26เนี่ยเขาส่งสำนวนทั้งหมดนะ229 คนที่จะบอกให้กกต.ฟ้องเนี่ย17 กรกฎาคม 2568 บัดนี้เนี่ย1 ปีกับ 2 เดือนมาแล้วแล้วก็ตอนแรกก็บอกว่าเราจะประชุมกันอาทิตย์2 อาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วอยู่ๆก็บอกว่าอ้าวสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยแหละแล้วสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยจากที่คุณไม่เคยประชุมเรื่องสำนวนนี้มาก่อนเลยแล้วสำนวนนี้มี 80,000 90,000 หน้าคุณดูทันเหรอใช้ AI ไงครับAI นะ ใช่ AI โอเคหวังว่ากกต.ทั้ง7 ท่านเนี่ยจะใช้ AI ได้ชำนาญผมไม่รู้ผมคาดการณ์ได้ชำนาญนะคนก็สงสัยกันมากว่าทำไมมันถึงจะรวดเร็วพอบทจะเร็วก็เร็วขึ้นมาแบบน่าตกใจนะแต่พอมาดูไทม์ไลน์ว่าสภาเนี่ยจะเปิดปลายเดือนนี้แล้วก็เรื่องของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเสียงมันถึงอยู่แล้วก็สามารถที่จะยื่นได้ไม่น่าจะดึงเชงไปได้นานนะไม่เกินเดือนตุลาเนี่ยแหละก็จะต้องมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วนะคะแล้วสิ่งที่คุณทินพูดเนี่ยก็คือว่าถ้ามันอยู่ในกระบวนการของศาลก็อาจจะนำมาพูดไม่ได้แต่นั่นหมายความว่าทั้งหมด229 คนเนี่ยทางกกต.จะฟ้องหมดเหรอจะฟ้องทั้งหมดเหรอซึ่งหลายคนได้ฟันธงไปแล้วว่าไม่
จะฟ้องมีเครื่องสังเวยประมาณจริงๆก็ไม่เยอะด้วย 20 ถึง 30 เท่านั้นแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือหลุดจากกระบวนการพอหลุดจากกระบวนการเนี่ยดันคิดว่าใช้มุกนี้เนี่ยน่าจะไม่เวิร์กถ้าส่งบางส่วนแล้วก็ไม่ส่งส่วนใหญ่ๆกระบวนการอภิปรายในสภายังเดินไปได้ ยังเดินได้ ยังเดินไปได้ เดี๋ยวก่อนนั้นเราส่งไปบ้างก็บางส่วนเนี่ยก็มันอยู่ในกระบวนการคือถ้าพูดว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมสมมุติว่าส่งไปแค่30แต่คนอื่นไม่อยู่ยังเหลืออีก200อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางอยู่แล้วที่จะไม่เอามาพูดแล้วก็ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือกระบวนการก่อนที่จะมีการเลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ขั้นตอนที่เข้าไปในศาลแล้วก็เดี๋ยวฉันอยากจะบอกว่าถ้ากกต.ใช้วิธีการในการที่จะตัดจบโดยการที่จะหาเครื่องสังเวยประมาณ 20-30 เนี่ยคนทั่วไปจะบอกว่ากกต.จะโดน 157โอเคอาจารย์ครับผมขอเนี่ยนิดเดียวผมต้องจบรายการทางทีวีจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ครับไปที่ Tero Digital ใน YouTube Facebook ถกไม่เถียงเนี่ยไปพูดคุยกันต่อตรงนี้นะครับคุณผู้ชมในออนไลน์นะครับเวลาหมดลงแล้วทางทีวีแต่มีกรณีหนึ่งคุณผู้ชมครับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรมีการโพสต์ภาพหน้า Facebook แล้วบอกว่าผู้ชายใส่สูทเอะอะโวยวายไร้มารยาทไม่ได้มีอาชีพทนายความแล้วนะครับอันนี้ไม่รู้กำลังพูดถึงทนายที่ไปปะฉะดะกับคุณไอซ์รัชนกหรือเปล่าติดตามในออนไลน์ครับขอบคุณทั้งสองท่านก่อนอาจารย์ครับขอบคุณครับพี่ตู่ครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับเข้ามาถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่ทั้งสองท่านนะฮะแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนะครับคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์นะฮะรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาท่านสวนะฮะท่านรองศาสตราจารย์ดร.นันทนานันทวโรภาสคุณผู้ชมครับเอาแหละพูดคุยกันต่อผมขัดจังหวะอาจารย์นันทนาเมื่อสักครู่นี้ขออภัยนะครับเพราะต้องเบรกจริงๆเข้าช่วงออนไลน์คืนเวลาให้กับโทรทัศน์สถานีโทรทัศน์ไปอาจารย์คุยต่อที่บอกว่ามันเป็นแท็กติกอย่างหนึ่งก็คือเฮ้ยส่งแล้วไงส่งสารแล้วไงเพราะฉะนั้นรัฐบาลบอกเฮ้ยถ้าเราส่งสารไปแล้วกกต.ส่งสารไปแล้วมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วไม่ควรที่จะมาอภิปรายไม่ไว้วางใจประเด็นหัวสว.ในสภาเพราะมันจะเหมือนเป็นการก้าวล่วงการทำงานแต่ถ้าส่งไม่ครบก็ยังสามารถทำได้คือถ้าส่งครบเนี่ยก็อาจจะพูดได้ว่าทั้งหมดอยู่ในกระบวนการและไอ้สำนวน 90,000 แผ่นเนี่ยแต่เมื่อส่งไม่ครบเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ฝ่ายค้านเนี่ยจะหยิบมาขยี้ได้แล้วขณะนี้เนี่ยข้อมูลที่มันไหลมาเหมือนสายน้ำเนี่ยถามคุณทินว่าประชาชนเขาเชื่อหรือเปล่าตอนนี้เขาจับตาดูอย่างยิ่งแล้วเดนก็ไม่แน่ใจว่าทางกกต.เนี่ยเข้าใจว่าถ้าเผื่อว่าส่งบางส่วนเนี่ยแปลว่าท่านจะไม่ได้โดน157แล้วหรือเปล่าใช่ไหมใช่บางคนก็ไปคิดอย่างนั้นแต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยแล้วมันพิสูจน์ทราบได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะดำเนินการฟ้องได้แล้วก็มันไม่ใช่แค่157นะคะพรบประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยความผิดของกกต.ในมาตรา69เขาบอกเลยว่าถ้าผู้ใดกระทำการหรือละเว้นการกระทำอันมิชอบด้วยหน้าที่จำคุก5 ปีตัดสิทธิ์ทางการตัดสิทธิ์เลือกตั้ง10 ปีแต่ถ้าการกระทำนั้นกระทำโดยทุจริตให้เพิ่มประมวลกฎหมายอาญามาตรา149เข้าไปซึ่งอันนี้ถ้าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็จะเจอคุก 5-20 ปีหรือตลอดชีวิตซึ่งอันนี้คนโดยทั่วไปคิดว่าแค่157ละเว้นหรือมิชอบแต่เนื่องจากว่ากกต.เนี่ยเขามีกฎหมายเฉพาะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องความผิดของกกต.โดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะคะก็คือเรียนให้ท่านกกต.ทราบเท่านั้นเองเรียนให้ท่านทราบว่าเผื่อท่านลืมว่ามันมีมาตรานี้อยู่ด้วยแล้วเพราะคนมักจะมุ่งไปที่157อะไรประมาณนี้นะมีเลขใหม่มีเลข69แล้วก็ยังมีไอ้เลข
149 ด้วย ใช่ใช่ นะครับ ใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 19 วันที่ 1 กันยาลองดูนะฮะ157 149 60ผมไม่ได้ใบ้เลขเลย ไม่ใช่อ้าวคุณตู่มองไงประเด็นนี้ว่ามันเป็นแท็กติกเกมที่อาจารย์นันทนาบอกมันใช่เลย คุณเห็นด้วยไหมฮะว่า มันไม่ยากมันอยู่ที่ศิลปะนะครับในสภาเนี่ยเอาผมยกตัวอย่างเอา ฮะ ตอนนั้นผมทำหน้าที่เป็นผู้แทนพรรครัฐบาล ครับ อยู่กับคุณสมัครคุณธรเวชเนี่ยคุณเทพไทยเนี่ยอภิปรายเอาสำนวนที่สามารถราชบุรสิทธิ์ฟ้องคุณสมัครคดีหมิ่นประมาทแล้วเอาคำพิพากษาศาลชั้นต้นมาอ่านเพราะว่าไม่ได้บอกประธานคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนะครับถือว่าเป็นการก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม จำพูดผมก็ประท้วงอยู่นั่นอ่ะไม่ได้พูดอ่ะสุดท้ายไม่ได้พูดอ่ะไอ้เรื่องที่เตรียมมาไม่ได้พูดหมดอ่ะประธานขุนค้อนก็ชี้บอกเอาตามคุณจตุพรว่าแต่ถามว่าเรื่องนี้ถ้าเรื่องนี้อยากจะพูดมันไม่ยาก อ้าวก็อยู่ในกระบวนการศาลแล้วคุณพูดไม่ได้อย่างที่คุณตู่จตุพรไปเบรก ก็ไม่ เบรกคุณเทพไทย ไม่ก็จะพูดเฉพาะขั้นตอนที่อยู่ในกกตเท่านั้น ฟังดูดีไหม พูดเฉพาะขั้นตอนที่อยู่ในกกต ไอ้ที่ก้าวล่วงศาลไม่มีนะครับจะพูดถึงในกกตแล้วก็โดยส่วนใหญ่ก็ภาพความปรากฏมาแล้ว และถ้ายิ่งเนี่ยนะครับส่งไม่ครบแบบที่อาจารย์นันว่าเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่นะครับก็จะอภิปรายว่าในสำนวนที่ไม่ครบเนี่ยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกัน ผมยังไม่รู้ว่าท้ายที่สุดนั้นนะครับผมอาจจะเห็นกกตอาจจะฟาดทุกฝ่ายเลยก็ได้เพราะว่าเขาก็ต้องหาทางบาลานซ์เหมือนกันนะ เพราะไม่ใช่แค่ฝั่งของที่โดนกล่าวหานะตอน ถูก นี้ ต้อง ฝั่งของโทษนะฮะด้วยความเคารพ ฝั่งทางอาจารย์นันด้วย ฝั่งอาจารย์นันด้วย ฝั่งจูปิเตอร์ด้วย จูปิเตอร์ฮอลจูปิเตอร์ฮอล ดูมันมีชื่อชั้นขึ้นมาจูปิเตอร์ จูปิเตอร์โอเคฟังจูปิเตอร์ แต่ว่าคือหมายความว่าพออภิปรายกันเนี่ยในสภาเนี่ยเวลาตอบถึงเวลามันจะสวนกันไปสวนกันมาก็พูดง่ายๆว่าเลือดโชกกันทั้งคู่แต่ถามว่าเรื่องนี้อภิปรายได้ ยิ่งฟ้องไม่ครบยิ่งง่ายใหญ่ ฟ้องครบนี่ก็มีวิธีการสื่อความอภิปรายอย่างที่ผมบอกอะแต่วันนั้นบอกว่าเอาไม่เกี่ยวกับศาลเลยตัดออกไปเอาเรื่องสาระของคดีเอามันก็อภิปรายไม่ได้นึกออกไหมแต่เขาจะดื้อดึงที่จะอภิปรายคำพิพากษาเนี่ยมันไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในศาลชั้นต้น ซึ่งเขากำลังอยู่ในพิจารณาศาลอุทธรณ์เห็นไหมแต่ว่าถ้าเขาหลีกเลี่ยงว่าเอาสาเหตุเรื่องแบบนี้ไม่เกี่ยวกับศาลเลยเอาอันนี้โยนทิ้งเลยอันนี้เขาอภิปรายได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นในสภาเนี่ยมันก็อยู่ที่ศิลปะเหมือนกันว่าจะหามุมใดๆแต่อย่างที่ผมบอกว่านะครับทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลนะครับก็พูดง่ายๆว่าจะเละกันทั้งหมดทางนู้นก็จะสวนทางนี้ก็ว่านี่ก็จะสวนจนกระทั่งว่านี่นะครับมันก็จะถูกละเลงกัน ถ้าได้อภิปรายนะเพราะนี่นะครับฝั่งรัฐบาลก็จะชี้นะเหมือนวันนี้ไหมมีข่าวเคสที่ภูเก็ตอีกแล้วเห็นไหมก็หมายความว่าเคสภูเก็ตสสพรรคฝ่ายค้านก็จะถูกหมายความว่าถูกทำงานอีกแล้วทีนี้เนี่ยนะครับกว่าที่จะอภิปราย นี่พูดถึงนอมินี ถูกต้อง นอมินีที่ดินอะไร ถูกต้องแต่ละเรื่องก็จะถูกประกบ AI พาสปอร์ตเขาก็จะตอบเรื่องพาวุธตอบเนื้อหาเสร็จย้อนพาวุธนะครับตอบข้ามนี่เรื่องหัวสวนี่พอเรื่องโกงข้อสอบสวนท้องถิ่นก็ยกบางเคสที่อุบลเนี่ยนี่ยกตัวอย่างเห็นไหมนะครับที่อีกฝ่ายหนึ่งคือการเมืองมันก็จะเละตุ้มเป๊ะอย่างเงี้ยเวลาอภิปรายถึงเวลาก็โหวตถ้าไม่มีปัจจัยโรคแทรกซ้อนคือถ้ากระดานเนี่ยนะครับเห็นว่ามันไปกันไม่ได้เนี่ยที่มันดีที่สุดก็คือเรื่องบัตรเลือกตั้งนะครับส่วนการเดินเกมทางการเมืองที่จะควบรวมแล้วก็จะไปจัดกันนั้นเนี่ยอย่างไรเนี่ยนะครับถ้ามันเห็นวี่แววกันนั้นนะโอกาสยุบสภานี่สูงเลยแต่เขาก็ต้องรู้เหมือนกันว่าถ้ายื่นอภิปรายแล้วนะยุบสภาไม่ได้ การเมืองไม่มีใครพกความเสี่ยงระยะเวลาที่ยื่นอภิปรายระหว่างรอบรรจุนั้นก็ต้องเช็คข่าวว่าจะมีการหักกันหรือเปล่าถ้าเห็นวี่แววว่ามีการหักเนี่ยนะครับนายกเขาก็ต้องตัดสินใจยุบสภาเอาแต่กราบตักนี่ไม่น่าจะหักแล้วนะฮะ โอ้ ภาพกราบตักอ่ะไปเชื่อ ใช่ไหมแต่ผมไม่น่าจะนะเอาภาพกราบตักเป็นการบอกเป็นการส่งสัญญาณเป็นการสื่อสารทางการเมืองชัดเจนใช่หรือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือหมายความว่าไม่หักไงไม่หักผมแล้วไงก็ตอนรอบที่แล้วเนี่ยที่คุณทักษิณไปพูดเรื่องยาเสพติดคุณอนุทินไปยืนฟังแล้วก็กอดคอกันอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยยึดกระทรวงมหาดไทยคืนเลยเห็นไหมเอาอะไรกับเครื่องการเมืองวันนี้คุณทักษิณเริ่มโผล่ปรากฏตัวขนาดนี้เนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นกราบส่วนกราบมันคือวันนั้น ผมทราบซึ้งวันนั้น แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ ทราบซึ้งวันนั้นนะ ทราบซึ้งวันนั้น วันนั้นผมไม่มีวันจะทำอะไรคุณเด็ดขาด แล้ววันนี้ แต่ว่ามันผ่านมาแล้วไงกราบเป็นวันๆไง มันไม่ใช่ว่ากราบเดียวจะให้มีผลตลอดชีวิตหรือยังไง แต่ก็ต้องคุยกันก่อนเพราะ ทีนี้ เขาไปทานข้าวกันด้วยไงพี่ตู่ เขาคุยกันอยู่แล้วการเมืองคุย แต่ว่าเขาที่ผ่านมาก็คุย อ๋อ เห็นไหมแต่ว่าถ้าฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเขาต้องการให้มันเกิดมีผลแรงเขาเลือกอภิปรายเฉพาะพรรคภูมิใจไทย แล้วเสร็จแล้วก็เอาคำพูดของพรรคเพื่อไทยในอดีตไม่ว่าเรื่องหัวสวเรื่องเขากระโดง เรื่องอะไรก็ตามที่คุณภูมิธรรมเคยพูดเอาไว้คนนี้เคยพูดเอาไว้คนนี้พูดเอาไว้ บัดนี้ว่าไง เห็นไหมทางการคุณมีหน้าไปพบประชาชนอะไรกันมันก็ลังเลข่าวมันลัดลอดมาอยู่แล้วจะควบรวมบ้างจะไปเจรจาบ้างใช่ไหมคือการเมืองนี่คือสารพัดก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลเมื่อก่อนอาคารสภาเก่าชั้น 2กับชั้น 3มีพรรคหนึ่งนะครับพรรคกิจสังคมเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงชั้น 2 หน้าชาติให้อะไร ขึ้นข้างบนคุณชวนให้อะไรเสนันให้ตำแหน่งอะไรอ๋อวิ่งไปวิ่งมา2-3 รอบเอาข้างบนให้ดีกว่าไปข้างบนจะตั้งรัฐบาลได้ ตัวเองเป็นตัวชี้ไง อ๋อใครบิดดิ้งดีกว่าใช่ไหม ถูกต้อง e-auction การเมืองหน้าฉาก ฮะ กับหลังบ้านมันคนละเรื่องกันคุณจริง ๆ แล้วที่ไปกราบคุณทักษิณเนี่ยแล้วก็จริง ๆ คุณทักษิณก็คงจะปราบปลื้มแล้วนะคะแต่เขาก็คงยังไม่ลืมว่าใครที่เป็นคนสอยลูกเขาออกจากตำแหน่งสอยคุณอุ้งอิงให้พ้นตำแหน่งก็ไม่ใช่สวชุดนี้แหละค่ะที่เข้าชื่อกันแล้วก็ส่งสารเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองหน้าฉากกับหลังบ้านมันคนละเรื่องกันกราบก็ทำให้ดูเหมือนกระชับมือทำให้สยบข่าวลือนะพวกสีเขียวจะได้ไม่ดีดาอะไรประมาณนี้แต่หลังบ้านน่าจะมีอะไรที่ลึกซึ้งแล้วเราไม่รู้ คือการเมืองอย่างนี้เพิ่มเติมอาจารย์นิดนึงตอนที่เราอยู่ข้างนอกเราไม่รู้ ครับ พอเวลาไปนั่งข้างในพวกเห็นว่าความจริงที่ปรากฏมัน 30%เท่านั้นนะหลังฉากมันยังอยู่ 70นะแล้วเนี่ยนะครับเพิ่มเติมว่าถ้ากราบเนี่ยมันมีผลจริงๆตอนคุณทักษิณกลับมาเมืองไทยยุคปี50 ต่อ 51เนี่ยนะกราบแผ่นดินหลังจากนั้นไม่มีแผ่นดินอยู่กี่ปีคือหมายความว่าถ้ากราบแผ่นดินแล้วได้อยู่แผ่นดินมันจะระเหได้ร่อนไปตั้งนานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าการเมืองเนี่ยนะครับเขาคิดกันเป็นตอนคิดมันเป็นวันๆถ้าภาพปรากฏการเดียวไปตัดสินเนี่ยนะครับผิดเลยไม่มีคำว่านิจนิรันดร์ที่ผมบอกมาหลายครั้งก็คือหมายความว่านั่นก็คือเป็นตอนหลังจากนี้ก็เจรจาอะไรแล้วก็เห็นปรากฏการว่ามันมีช่องทางมิฉะนั้นเขาจะมาพูดวิสัยทัศน์10 ข้อเห็นไหมเริ่มแล้วเห็นไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เรียงกันแบบที่ตำราเดียวกันเป๊ะเพราะว่าเขาเลี่ยงที่จะไม่พูดได้แต่ว่าเขาแสดงตนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเขาระหว่างคุณทักษิณกับภูมิใจไทยเนี่ยเขาเนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมเขาอาจจะสื่อสารเป็นปกติคุยกันทุกวันก็ยังได้มีเบอร์กันอยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าถึงความแน่นแฟ้นนะครับปัญหาก็คือว่าถ้ามันมีจุดเสี่ยงกันใหม่การเมืองมันมีอะไรจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเอาสมมุติว่าทำไปทำมาเอาพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นนายกเอาเห็นไหมเขาต้องคิดเปลี่ยนเห็นไหมมันลงล็อกลงเอาพอควบรวมพวกเนี่ยอาจารย์เชนเด้งขึ้นมาเห็นไหมคือผมมองดูว่าในทางการเมืองนั้นเนี่ยก็ต้องรอวันที่เกิดจริงระหว่างทางก็เป็นศิลปะว่ากันไปเราก็ได้แต่วิเคราะห์กันไปว่าความเป็นไปได้เป็นได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราก็ไม่ได้ยืนยันและไม่ได้ฟันธงมันจะออกมาเป็นอย่างนั้นแต่ให้ดูรอยร้าวต่างๆที่มันอาจจะมีร่องรอยให้เห็นว่ามันอาจจะนำไปสู่ทางนั้นได้ถูกต้องไหมฮะอาจารย์นันทนาถ้าเป็นประเด็นที่คุณตู่พูดว่าเอ๊ะแดงกับเขียวควบรวมกันอันนี้เหมือนเป็น merger acquisition เลยนะฮะเหมือนเป็นการซื้อควบรวมกิจการอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ถ้าภาษาชาวบ้านง่ายๆนะก็คือปึ้งกลายเป็นหนึ่งเดียวปึ้งขึ้นมาเป็นพรรคอันดับ2ทันทีถูกต้องไหมฮะโทรศัพท์มือถือเขาก็ทำกันนี่ค่ายโทรศัพท์อาจารย์ธนามองเกมนี้ว่ามีโอกาสเป็นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับและแน่นอนถ้าเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าอำนาจการต่อรองก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วพรรคประชาชนก็จะหล่นมาเป็นพรรคอันดับ3เกมนี้เป็น3ก้อนอย่างที่คุณตู่บอกแล้วมันเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนหน้าการเมืองของไทยอีก1 ครั้งนะ
การเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฮะ ฝรั่งดูแล้ววิเคราะห์ไม่ถูกเลย เพราะบอกว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คือเขาไม่รู้อะว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นสายสัมพันธ์ระหว่างเขียวกับแดงเขาก็มีกันมาอยู่ แล้วเขาก็คือเขียวก็หักแดงมาแล้วนะน้ำเงินก็หักเขียวมาแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาผู้คนที่อกหักด้วยกันจะมาอยู่บ้านเดียวกัน ไม่ใช่เรื่องยาก ก็ดูจากปรากฏการณ์อันนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เขย่าให้สั่นคลอนได้จากกรณีที่คุณทักษิณแกก็ออกมาแล้วแกก็เงียบๆเนาะแล้วอยู่ๆแกก็ไปแสดงวิสัยทัศน์เหมือนประหนึ่งว่าแกจะขึ้นมาบริหารประเทศต้องใช้วิสัยทัศน์แบบนี้อะไรต่ออะไร ซึ่งก็มันก็เขย่าขวัญคนที่อยู่ในตำแหน่งได้เหมือนกันในณขณะนี้นะซึ่งอย่างที่บอกการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เกมนี้ต้องดูนะดูเป็นช็อตต่อช็อตเลยนะน่าสนใจ ส มาก ปีดนี้นะดีกว่าทุกครั้งนับตั้งแต่เขากลับมานะแล้วนี้เขาตั้งใจมากนะคุณผู้ชมก็คงต้องติดตามต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆฮะมีท่านหนึ่งออกมาบอกว่า 6 เดือนนะของการเป็นรัฐบาลจริงๆเป็นรัฐบาล4 เดือนกว่านะฮะคุณผู้ชมครับแล้วผมบอกว่าบางคนพูดนะแล้วแม้แต่อาจารย์ผมจำไม่ได้อาจารย์ท่านไหนพูดในรายการหรือ2-3 ท่านที่บอกว่าอยู่มา4 เดือนเหมือนอยู่มา4 ปีพี่ตู่ก็เคยพูดมาในประเด็นนี้ใช่ไหมฮะอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับก็คือคุณพาราดอนปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมยื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยชูประเด็นเรื่องของการทุจริตเป็นหลักท่านบอกอย่างนี้นะครับว่ารัฐบาลเพิ่งเข้ามาบริหารประเทศได้เพียง6 เดือนยังไม่พบว่ามีเรื่องการทุจริตเกิดขึ้นฟังเสียงคุณแบทครับที่จะเชื่อมโยงสวมาในการอภิปรายค่ะมองยังไงคะ ก็อย่างที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวันก่อนนะครับว่ารัฐบาลนี้เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยปี 69 ให้ย้อนไปอีกนิดนึงก็ได้อนุทิน1ก็ปี 68 แต่การเลือกสวเนี่ยมันเกิดขึ้นปี 67 นั้นก็ยังไม่รู้ว่าจะอภิปรายในประเด็นไหน เขาจั่วขึ้นมาว่าเป็นเรื่องทุจริตเป็นหลักนะครับผมตรงนี้เรามองไหมครับว่าแบบว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องแบบไปดูไหมครับว่ามีการเรื่องทุจริตรัฐบาลเพิ่งจะบริหารมากี่เดือนละ4, 5, 6 เดือน ก็ยังไม่เห็นมีเรื่องทุจริตอะไรครับเข้ามาก็เห็นมีแต่มาแก้ไขปัญหาจริงๆเรื่องที่ถูกกล่าวอ้างว่าทุจริตถูกกล่าวอ้างว่ากระทำการทุจริตเช่นเรื่องการโกงสอบสถ.ก็เป็นรัฐบาลเองก็เป็นรัฐมนตรีช่วยเองที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดำเนินการให้มันถูกต้องมันไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้ให้ความเป็นธรรมกับคุณแบทนะฮะซึ่งเคยมารายการถกไม่เถียงก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะเป็นรัฐมนตรีนะครับอย่างนี้นะฮะอาจารย์คุณตู่ถ้าตามที่ท่านพูดอ่ะก็แต่ละเรื่องมันก็เกิดขึ้นก่อนหน้าที่เขาจะมาเป็นรัฐบาลซะด้วยซ้ำแล้วกลายเป็นเหมือนบอกว่าก็นี่ไงก็เราเข้ามาแล้วมันพอมันเกิดทุจริตเรากำลังปราบปรามไงเป็นเราตั้งหากแหละที่ไปจับเนี่ยโกงสอบก็อ้าวเราหยิบขึ้นมาเดี๋ยวจัดการมีหลายเรื่องคือรัฐบาลชุดนี้เป็นคนจัดการคือเหมือนมาล้างสิ่งสกปรกที่มันหมักหมมมานานอ่ะผมพยายามจะอธิบายในมุมของท่านแบทนะฮะว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่าท่านอาจารย์นันทนายมองยังไงคือเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าคุณแบทเป็นต้อกระจกหรือเปล่า ถึ งได้มองไม่เห็นในสิ่งที่ประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นการที่จะมาตัดตอนแล้วบอกว่า6 เดือนก็คงจะนับตั้งแต่ตอนปลายปีแล้วก็มาเชื่อมต่ออนุทิน1อนุทิน2อนุทิน1 2รวมกันอะไรประมาณนี้นะเดนคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาในช่วงที่ตัวบุคคลดำรงตำแหน่งนั้นๆอยู่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องการทุจริตสอบข้าราชการท้องถิ่นอันนี้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าปี66เป็นต้นมาเนี่ยใครเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ตั้งแต่ปี62เป็นต้นมาเนี่ย ใครเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยแล้วอยู่ในกระบวนการอันนี้หรือเปล่านะที่เมื่อสักครู่นี้คุณแบทบอกว่าคนที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีช่วยเดี๋ยวนั้นว่าคนเขากำลังรอดูอยู่เนาะว่าไอกระบวนการอันนี้เนี่ยระดับอธิบดีเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้ขนาดกลุ่มคนใหญ่ขนาดนี้แล้วเครือข่ายได้ขนาดนี้หรือเปล่าเราก็เห็นได้แค่ว่าระดับอธิบดีที่ถูก
ตั้งข้อกล่าวหา แต่ว่าระดับที่เหนือกว่านั้นที่จะเป็น the last boss มันได้ถูกดำเนินการหรือยังอันเนี้ยประชาชนเขาก็ดูอยู่แล้วก็เดนคิดว่าตัวบุคคลที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเมื่อสักครู่ที่เดนบอกว่าเขาไม่ได้ลอยมาจากดาวอังคารแล้วก็มาเริ่มเป็นรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลกันเมื่อเดือนตุลาคมไม่ใช่ทุกคนก็อยู่ในตำแหน่งมาก่อนแล้วก็มาจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่เท่านั้นเองมันไม่มีอะไรที่ใหม่เพราะฉะนั้นทีนี้จะบอกว่าเราตัดตอนตั้งแต่ตอนนี้เราไม่เห็นเรื่องของการทุจริตซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีเยอะมากไม่ว่าคือยังไงขว้างงูก็ไม่พ้นคอไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวสวโกงสอบข้าราชการที่ดินเขากระโดงหรือแม้แต่ใกล้ๆนี้ก็คือกักตุนน้ำมันแล้วก็ไอ้ THAI passport ตอนนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่ว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนสงสัยอยู่เพราะฉะนั้นอันนี้จะบอกว่าตัดตอนไปเลยเราอยู่มา6เดือนคนเขาคงรับไม่ได้เพราะว่าเห็นอยู่ว่าตัวบุคลากรเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่สามารถจะตัดตอนไปได้อันนี้เป็นฆาตกรแบบตัดตอนเนี่ยคง ประชาชนก็คงจะไม่รับอะค่ะคุณตู่รับไหมฮะประชาชนคือรัฐมนตรีแบตเนี่ยความจริงเขาเป็นผู้แทนมาร่วม20 ปีแล้วนะท่านกันอยู่เพียงแต่ว่าตอนเขาเป็นอายุเขาน้อยนะครับแล้วก็เป็นแอคทิวิสต์ทั้งพี่ทั้งน้องจากธรรมศาสตร์คือผมก็ยังมองว่านะครับเขาก็ถือว่าโดยส่วนตัวเขาก็เป็นน้ำดีคนหนึ่งนะในการไปตอนทำหน้าที่ประธานสภาเนี่ยนะครับเราก็มองเห็นว่าเขาก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีคนหนึ่งแต่ว่าเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยถ้าวางบรรทัดฐานสมัยคุณบรรหารเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นอภิปรายถอยได้ไปถึงวันเกิดวันแรกนะพรรคประชาธิปัตย์ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายคุณบรรหารว่าเกิดที่เมืองจีนขาดคุณสมบัติที่เป็นนายกรัฐมนตรีอภิปรายจนกระทั่งคุณบรรหารจำสถานที่เกิดไม่ได้ท่านไปถามร้อยเอกเฉลิมว่าตกลงเกิดที่ไหนกันแน่วะคือหมายความว่าคือการเมืองสมัยก่อนเนี่ยนะครับกระดาษแผ่นเดียวโยกไปโยกมาไม่ได้อ่านแล้วว่าหลักฐานอะไรก็ไปแต่ว่าเป็นการโน้มนำความเชื่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจยุคหลังๆก็เหมือนกันมันของเราไม่ได้ขีดเส้นว่าอภิปรายได้เฉพาะวันเข้ามาเป็นรัฐบาลนะครับถ้าเรื่องมันผูกพันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องนะครับผู้อภิปรายเองเนี่ยนะครับก็ต้องมีศิลปะเหมือนกันแล้วก็หมายความว่านะครับต้องทำให้ประธานต้องเข้าใจด้วยว่ามันไปตัดตรงนี้ไม่ได้มันต้องไล่มาแต่ละประเด็นว่าเรื่องมันมีความเป็นมาอย่างไงแล้วก็ถอยไปแล้วมาเกี่ยวข้องตอนนี้ยังไงมันก็อยู่ที่ศิลปะส่วนเนี่ยนะครับว่าเรื่องราวต่างๆเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่ามันถาโถมจริงๆในช่วง4 เดือนเนี้ยแต่ดูก็ไม่ได้กังวลท่านนายกก็เหมือนไม่ได้กังวลกับศึกซักฟอกที่จะเกิดขึ้นไอ้เรื่องซักฟอกเนี่ยยังไงมันเป็นเรื่องความไม่น่ากลัวอยู่แล้วนะครับนานทักทีหนึ่งที่มีอันเป็นไปเพราะการซักฟอกที่เรายังทันอยู่ก็สมัยที่พรรคพลังธรรมถอนตัวจากรัฐบาลสมัยคุณชวนถูกอภิปรายเรื่องสบค4.01ผู้สรุปการอภิปรายในวันนั้นชื่อเนวินชิดชอบนะครับแล้วมาอีกคราวหนึ่งนะครับยุคคุณบรรหารนะครับมือสังหารในการอภิปรายก็สุเทพเทือกสุบรรณการเมืองก็เป็นเรื่องของสลับกันไปอย่างนี้นะครับนั่นเป็นการปรากฏการณ์ครั้งสุดท้ายที่เราเห็นว่ารัฐบาลเขาถอนตัวโดยเนื้อหาการอภิปรายเราดูว่าขนาดว่าไม่ใช่ช่างจำนันจาแบบรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับเขาก็ไม่ได้วิตกเรื่องการอภิปรายนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบของพรรคฝ่ายค้านว่าหนึ่งจะอธิบายทั้ง2 พรรคว่าคือหมายความว่าทั้งโควต้าทั้งพรรคภูมิใจไทยพรรคเพื่อไทยซึ่งผมก็เชื่อว่าณนาทีนี้เนี่ยเขาน่าจะอภิปรายแค่พรรคเดียวก็คือภูมิใจไทยนะครับยกเว้นว่านะครับมีความคิดอย่างอื่นแล้วก็2ก็ทฤษฎีเสี่ยมไม่ได้ทีนี้เนี่ยนะครับกับสิ่งที่มันปรากฏการณ์ณขณะนี้เนี่ยคือผมเชื่อว่าทุกเรื่องเนี่ยนะครับฝ่ายค้านย่อมมีศิลปะในการที่จะลากเข้าอภิปรายได้ไม่มีเรื่องใดปิดปากนะครับแล้วก็การชี้แจงการตอบโต้นั้นเนี่ยอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ประชาชนจะตัดสินคือสสพรรคฝ่ายค้านเวลาเขาพูดเขาไม่ใช่พูดกับประธานก็จริงเจตนาต้องการสื่อสารกับประชาชนรัฐบาลก็เช่นเดียวกัน
เพราะเสียงในสภานี่ครับถ้ามันไม่มีเหตุนะครับอย่างไรก็เสียงข้างมากก็ว่าไป ก็สบาย แต่ว่าหลังจากนั้นไปเนี่ยนะครับว่าจะมีแนวความคิดเดิมแบบสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาคุณยิ่งหรือเปล่านะครับไม่ใช้กลไกอย่างครบถ้วนนะครับไปใช้กลไกที่ไม่มีอำนาจมันก็ลันลาเหมือนเดิม แต่ว่ามันมีสถานการณ์อื่นๆ จะมาเป็นแรงบวกกันอีกบ้างแต่ว่าณขณะนี้โดยข้อมูลอะไรนั้นมันมีการบ้านให้เห็นทุกวันนะมันไม่ค่อยตื่นเต้นตอนเราอภิปรายนี่ครับบางเรื่องนี่ทำการบ้านเนี่ยคนมาเห็นวันอภิปรายแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นเป็นรายวันนะครับพูดได้ง่ายว่ารู้ข้อสอบก่อน รู้ข้อสอบก่อนเนี่ยนะครับแล้วเตรียมคำตอบไม่ได้ไงแต่ว่าจะตอบยังไงเท่านั้นเองนั่นแหละนะครับคือตอบมันหนึ่งก็ต้องหามุมว่าจะมุมยังไงแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าไอ้เรื่องหัวสวนั้นกกตก็เป็นด่านอธิบายความมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอมาสมทบส่วนอธิบายมันไม่ยากในแต่ละเรื่องแต่ว่าอภิปรายแล้วฟังได้หรือไม่ได้ก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะก็รอติดตามนะครับผู้ชมครับผมขออนุญาตไปต่อนะฮะเป็นประเด็นที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็มานั่งในรายการเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับผู้ชมครับแต่มันมาจากกรณีของคุณไอซ์รัชนกศรีนอกนะครับที่ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ทองหล่อนะครับในคดีที่ถูกคุณสุชาติชมกลิ่นฟ้องนะคดีเรื่องของพรบคอมและหมิ่นประมาทนะครับซึ่งเหตุการณ์ในวันนั้นคุณไอซ์ก็มีปากเสียงเล็กน้อยแหละครับกับทนายของคุณสุชาติก็คือคุณณัฐวุฒิวงศ์เนียมจนกลายเป็นคลิปไวรัลทั่วโซเชียลมีเดียคุณผู้ชมครับล่าสุดฮะปรากฏว่าเนี่ยคนนี้ทนายนัทใช่ไหมฮะล่าสุดเมื่อวานนี้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรท่านเป็นอดีตกกตเนี่ยได้โพสต์ภาพข่าวที่หน้า Facebook ที่ใช้ชื่อว่าปั่นไปไหนสมชัยศรีสุทธิยากรและบรรยายว่าผมสรุปอย่างนี้นะฮะผู้ชายใส่สูทเอะอะโวยวายไร้มารยาทไม่ได้มีอาชีพทนายความแล้วเนื่องจากคณะกรรมการสภาทนายความลงมติถอนใบอนุญาตแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2569 ด้วยเหตุขาดคุณสมบัติจากการถูกไล่ออกจากราชการจากเหตุที่มีพฤติกรรมชั่วเป็นตัวกลางติดสินบนกกต.ในคดีเลือกตั้งท้องถิ่นและปลอมเอกสารราชการเพื่อให้ผู้ต้องหาพ้นโทษจำคุกในคดียาเสพติดโอ้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรโพสต์แบบนี้นะฮะปรากฏว่าย้อนกลับไปปีที่แล้วคุณผู้ชมครับวันที่17กันยายน2568เพจริงไซต์การเมืองได้เขียนข้อความกรณีที่คุณสุภชัยใจสมุทรได้ออกมาเตือนพรรคเพื่อไทยนะเตือนพรรคเพื่อไทยกรณีที่นายณัฐวุฒิยื่นคำร้องถึงพรรคเพื่อไทยกรณีการทำ MOA ระหว่างคุณอนุทินและคุณเท้งณัฐพงศ์แต่สาระสำคัญอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับคุณสุภชัยใจสมุทรระบุว่านายณัฐวุฒิเคยเป็นอัยการประจำกองแต่เคยถูกไล่ออกจากราชการเพราะประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงเรื่องรับสินบน 1.5 ล้านบาทไปวิ่งเต้นคดีของพวกเลือกตั้งให้คุณผู้ชมหายใจลึกๆและซึมซับข้อมูลที่ผมอ่านไปผมสรุปมานะฮะผมไม่ได้เป็นคนปั้นข่าวขึ้นมานะคุณตู่อาจารย์นันทนาแต่มันมาจากอาจารย์สมชัยก่อนแล้วไปดูเพจริงไซต์การเมืองขณะที่อีกท่านหนึ่งครับท่านเป็น CEO ของบริษัทโดมคลาวด์ก็คือคุณธนารัตน์เกื้อวัฒนาพันธ์ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมกับแนบภาพคดีจากเว็บไซต์ของศาลปกครองแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นคดีของใครแต่ระบุว่าคดีน่าสนใจครับพี่คนหนึ่งโดนไล่ออกจากราชการ2 รอบเลยเพราะประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงในขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นอัยการผู้ช่วยจังหวัดในขณะที่ถูกสอบคดีแรกแกก็ลงมือคดีที่2เลยทันทีผลก็เลยโดนไล่ออกซ้ำ2 รอบเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นคนโดนไล่ออกจากราชการ2 ครั้งติดแต่ไม่ได้เอ่ยว่าคือใครแต่ผมอ่านตามที่เขาเขียนนะฮะผมไม่ได้เติมแต่งแต้มสีหรือว่าอะไรนะใส่ข้อความอันเป็นเท็จนะครับเพราะผมได้ข่าวว่ามีทนายชอบฟ้อง ผมก็ไม่ได้กลัวทนายฟ้องนะก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยโดนในชีวิตนี้ แค่บางทีมันเสียเวลาสุดท้ายศาลก็ต้องยกหรืออัยการก็บอกว่าสั่งไม่ฟ้องเอาอันนี้ให้เห็นเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะครับอาจารย์ผมขออนุญาตอีกนิดเดียว
ที่ประเด็นที่คุณตู่พูดถึงคุณทักษิณชินวัตรผมว่าตรงนี้มันน่าวิเคราะห์กันต่อว่าฉากทัศน์ทางการเมืองหลังจากนี้เป็นอย่างไรถูกต้องไหมครับอันนี้คือเรื่องของการเมืองเรื่องของสสเรื่องของอะไรแต่ในมุมของสวเผอิญอาจารย์โก้วรนัยวณิชกะอาจารย์พิเศษของธรรมศาสตร์เนี่ยเคยนั่งอยู่ตรงนี้ยังพูดเลยบอกเลยเอาจริงๆนะส่วนตัวของอาจารย์บอกว่ายุบไปเถอะสวในมุมของท่านนะฮะท่านพูดอย่างนี้นะฮะอาจารย์ผมว่าเห็นด้วยกำลังจะถามอาจารย์ที่เป็นสวเองอาจารย์คิดยังไงครับเห็นด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอตัวเองเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้อยู่2 ปีเนี่ยเราได้เห็นว่าถ้ากระบวนการของสวเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบถ่วงดุลในฝ่ายบริหารได้เนี่ยจะมีไปทำไมแล้วตอนนี้มันก็เหมือนกับตรวจสอบถ่วงดุลอะไรไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามันจะมีเสียงข้างมากที่ลงมติแล้วก็ชนะทุกครั้งนะแล้วยังสามารถที่จะลงมติในการเลือกองค์กรอิสระซึ่งในที่สุดองค์กรอิสระนี้ก็ไม่ได้เป็นอิสระจากพรรคการเมืองแต่เป็นอิสระจากประชาชนไปเลยนะเรามีองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้องค์กรอิสระนั้นเนี่ยไม่ไปขึ้นอยู่กับพรรคการเมืองไม่ไปขึ้นอยู่กับรัฐบาลมีความเป็นอิสระแล้วในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยองค์กรอิสระเนี่ยจะสามารถเข้ามาแล้วก็ตัดสินถูกผิดชี้ถูกชี้ผิดได้แต่ณขณะนี้เราก็รู้อยู่ว่าสวเสียงข้างมากสามารถที่จะเลือกองค์กรอิสระได้ทั้งหมดทั้งที่ดิฉันเองก็ต่อสู้มามากบอกว่าเนี่ยคุณถูกแจ้งข้อกล่าวหาไป138 คนเนี่ยคุณยังสามารถที่จะมาลงมติเลือกองค์กรอิสระสุดท้ายก็เบรกอะไรไม่ได้มีกกต. 4 คนที่ได้รับเลือกมาจากสวชุดนี้แล้วการตรวจสอบถ่วงดุลมันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเดนคิดว่า1 ปีเนี่ยในส่วนของวุฒิสภาเนี่ยใช้งบประมาณแผ่นดินประมาณ 3,000 ล้าน5 ปีเนี่ยก็จะเป็น 15,000 ล้านเยอะมากแต่ถ้าเผื่อว่าไม่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นผู้แทนของประชาชนซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นผู้แทนของประชาชนเพราะเลือกกันเข้ามาเองแล้วก็ยังไม่ได้เป็นอิสระจากพรรคการเมืองแต่เป็นอิสระจากประชาชนจะมีไปไว้ทำไมอะคะสวไม่มีก็ได้ค่ะอันนี้จากใจของท่านสวเองนะคุณตู่จตุพรคิดไงประเด็นนี้ครับคือประเทศไทยเนี่ยมันลองผิดลองถูกจนเลอะเทอะกันไปหมดในเรื่องของสวนะครับเราคงจะเห็นว่าถ้าเวลายึดอำนาจก็จะตั้งสนช.พอมีการเลือกตั้งก็จะตั้งสวนะครับเดิมทีสวมาจากการแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีหรือผู้มีอำนาจในขณะนั้นเนี่ย100%ต่อมาตอนทำรัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยเลือกตั้ง 100% คือ 200 คน200 คนนั้นเนี่ยนะครับทดสอบรัฐธรรมนูญปี 40 กกต.ชุดนั้นก็ดีที่สุดแจกใบแดงใบเหลือง78 ใบจนกระทั่งว่าคนที่ลงสวกินข้าวก็เลี้ยงลูกน้องก็ไม่ได้เจอใบแดงใบเหลืองเนี่ยแทบเย็บกระเป๋าตัวเองใส่กางเกงแบบทหารเรือแล้วก็คือหมายความว่ากกต.ชุดนั้นก็เข้มข้นว่าไม่คนชั่วเหยียบบันไดสภาแต่ว่าท้ายที่สุดก็ถูกละเลงอีกพรรคการเมืองสสก็ล้วงข้ามไปที่สวเพราะมาจากพื้นที่เลือกตั้งเดียวกันบางแห่งที่แจกใบแดงใบเหลืองในขนาดว่าผู้แทนกำหนดได้ว่าไอ้3 อำเภอนี้เลือกเบอร์นี้3 อำเภอนี้เลือกเบอร์นี้3 อำเภอเลือกเบอร์นี้สุดท้ายมุมนี้ก็เจ๊งอีกต่อมารัฐธรรมนูญปี 50 ก็ใช้วิธีว่าเลือกตั้งครึ่งแต่งตั้งครึ่งวัดครึ่งกรรมการครึ่งนะครับเหลือจังหวัดละคนนะครับแล้วก็มาที่เหลือมาจากการแต่งตั้งแล้วพวกนี้สุดท้ายจะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อดำรงตำแหน่งต่อก็ถูกชี้โครมว่าเป็นโมฆะแล้วก็จบเฮกันไปเนี่ยจนกระทั่งเนี่ยนะครับมาชุดแต่งตั้งแล้วก็อยู่จนกระทั่งมีการเลือกตั้งแบบพิสดารตามรัฐธรรมนูญในยุคปัจจุบันยุครัฐธรรมนูญ 60 นะความจริงก็ทำประชามติ 7 สิงหาคมปี 59 นะมันผิดมาตั้งแต่ทีแรกนะครับตอนนั้นคุณสุเทพเทือกสุบรรณอยู่ฝ่ายรับร่างผมอยู่ฝ่ายไม่รับร่างต่างคนต่าง Facebook ไล่กันทุกวันนะครับไล่กันแต่ละประเด็นคือเราเองก็เห็นแล้วมันผิดธรรมชาตินะครับไอตอนปี 40 เนี่ยเขาห้ามหาเสียงนะสมัครกัน
เพราะว่าสวต้องเป็นที่รู้จัก แนะนำตัวได้ แต่หาเสียงไม่ได้ แต่หาเสียงไม่ได้ ฮะ นะครับพอมาปีเนี่ยรัฐธรรมนูญ60เนี่ยนะครับคือได้คนที่ไม่รู้จักไปเลือกคนที่ไม่รู้จัก เป็นส่วนใหญ่เห็นไหมใช่ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็คือหมายความว่า ฮะ สวนี่เขามีอำนาจมาก ครับ นะครับการกำหนดองค์กรอิสระ ถูก อัยการสูงสุด ใช่ครับ นะครับศาลรัฐธรรมนูญ กสทชนะครับแล้วเรื่องราวนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเกี่ยวข้องตั้งแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญ การตรากฎหมายเยอะแยะอำนาจมากนะเนี่ย เยอะมาก ใช่ อำนาจมากที่สุด ทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อระบบมันผิดพลาดนะครับมันผิดธรรมชาติมาตั้งแต่ต้น ให้ไปสมัครเพื่อเลือกคนอื่นเนี่ยมันผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้คนคิดป่านนี้ไปนอนหัวเราะที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับคุณมีชัยฤชุพันธ์แต่ว่าผมมองดูผมก็เห็นด้วยว่า ถ้ามีสภาพนี้อย่ามีเสียดีกว่า เพราะว่าชุดปัจจุบันเหมือนของอาจารย์นั่นเนี่ยสมมุติเราอยู่ได้จนครบวาระเนี่ยนะก็ภายใน2 ปีก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็หมายความว่านะครับก็ครั้งเดียวเท่านั้นอะสวเห็นไหมทีนี้ผมก็ยังมองว่าเนี่ยครับมันปัญหาเยอะเหลือเกินก็ไม่รู้มีไว้เพื่ออะไรเนี่ยนี่มีมาไว้เมื่อเนี่ยมีปัญหากัน ใช่ค่ะใช่เสริมคุณตู่นิดนึงว่า เชิญครับอาจารย์ เรียนเรียกวิธีการได้มาซึ่งสวชุดนี้ว่าเป็นวิธีการที่วิปริตคือมันวิปริตตั้งแต่เริ่มต้นว่าถ้าคุณจะไปเลือกสวคุณต้องสมัครแล้วจ่ายเงิน 2,500 อันนี้มันก็ผิดสิทธิในการเลือกตั้งเนี่ยมันควรจะเป็นสิทธิของพลเมืองทุกคน แล้วเขาก็ไม่ควรจะต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆที่จะไปเลือกคนที่เป็นตัวแทนของเขาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนที่มาสมัครสวแล้วยอมจ่ายเงิน 2,500 เนี่ยมีทั้งสิ้นแค่ 48,000 คน เท่ากับ1 เขตเลือกตั้งที่ชนะสส ใช่แล้วเลือกได้ยังไงเลือกสวได้200 คน200 คนเนี่ยเท่ากับเฉลี่ยคนที่สมัคร240 คนจะได้สว1 คนโอ้มันน้อยมากน้อยขนาดที่แบบคุณสามารถแล้วมันก็เลยกลายเป็นไอ้ระบบหัวมหาโหดขึ้นมาเพราะคำนวณแล้วเนี่ยโอ้คุณจะได้มาเนี่ยมันง่ายมากก็ไประดมคนกันเข้ามาอะไรต่ออะไรแต่อำนาจของสวนี่มหาศาลอำนาจในการแก้รัฐธรรมนูญใช้เสียง1 ใน 3ตอนนี้มันถึงขยับอะไรไม่ได้เลยจะแก้รายมาตราก็ไม่ได้จะยกร่างใหม่ทั้งฉบับต่อให้มีประชามติแล้ว21 ล้านเสียงมาแล้วเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มันบิดเบี้ยวมันบิดเบี้ยวที่มาของสวแล้วมันทำให้เกิดกระบวนการอันเนี้ยถ้าเผื่อจะร่างใหม่แล้วคิดว่าไม่รู้จะหาวิธีการยังไงแบบที่คุณตู่บอกว่าเลือกโดยตรงมันก็จะถูกคอรหาว่าสภาผัวมีอะไรต่ออะไรเลือกแบบอ้อมๆกลุ่มอาชีพมันก็จะเจอการหัวเข้ามาก็ไม่มีดีกว่าถ้าจะร่างใหม่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่ต้องมีสวเลยก็ได้เพราะด้วยวิธีที่มันวิปริตอย่างเงี้ยมันทำให้นิติบัญญัติของเราเนี่ยถูกกินรวบไปแล้วนั่นก็คืออันตรายที่สุดก็ต้องรอดูฮะกกต.วันที่ 31 สิงหาคมว่าจะยังไงคุณตู่คือกกต.ก็ต้องลุ้นกันว่าเขาจะต้องตัดสินใจชะตากรรมอย่างไรผมนี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าที่มายังไงไม่สำคัญหรอกแต่ความรับผิดชอบหลังจากตัดสินใจอย่างไรนั้นนะก็ดูว่าอดีตประธานปปช.กับกรรมการปปช.เนี่ยยังไม่รอดเลยและนี่นะครับอดีตกกต.ก็ไม่รอดนะครับแล้วก็คือไปติดคุกตอนแก่เนี่ยนะครับน่าเห็นใจที่สุดนะครับแล้วผมนี่เข้าออกเนื่องจากผมเข้าคุกก่อคุกบ่อยเจอไม่ต่ำกว่า3 ครั้งคือหมายความว่าอันนี้ผมเชื่อคือหมายความว่าผมประสบการณ์จริงเป็นผู้มีประสบการณ์แต่ว่ากกต.ชุดนี้ผมไม่ตามเข้าไปดูอีกพอแล้วเหนื่อยเหมือนกันอยู่ข้างนอกดีกว่านะครับอาจารย์ครับผมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับมอบของให้ทั้ง2 ท่านนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา 9-60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไมบาซินนะฮะและอยากให้ไมบาซินอยู่กับเราไปนานๆนะครับขอบคุณนะฮะอ้วยอันโอสดต่อเลยนะครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองขออนุญาตนะครับมอบให้ทั้ง2ท่านนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยต้องใช้เยอะอาจารย์ต้องใช้ทั้งเวลาดมเปิด พอ มา ไหม พอไหมฮะเดี๋ยวจัดให้แต่ไม่เป็นไร ขวดจะใหญ่เลยนะ แต่อันนี้คือเขากุยที่อยู่หน้าจอคุณผู้ชมครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอยู่กับเราต่อไปยาวๆเลยนะครับอ้วยอันโอสถนะครับขออนุญาตมอบอันนี้ฮะอันนี้คือรสหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นผงปรุงรสรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจต้องรสหนึ่งครับ No. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายเลยนะฮะหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับขอบคุณรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรสหนึ่งครับน่ารักที่สุดเลยต่อกันที่อาจารย์นันทนาบางทีตื่นเช้ามาแกก็ง่วงไม่ค่อยอยากไม่ค่อยมีแรงเพราะปัญหาปัญหาไม่ใช่ตื่นมาง่วงปัญหาคือนอนไม่หลับงั้นเพิ่มต้องกินแก้กินสวนไปกินสวนไปเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นนะครับที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวครับทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทครับได้มากถึง165 กรัมเลยนะฮะสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนขอบคุณมากครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับ Abs Urinal เป็นผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายนะครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของท่านนะครับให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนนะครับมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับเรามาสร้างความประทับใจและความหอมนะครับให้กับห้องน้ำของท่านนะฮะคุณผู้ชมครับแน่นอนสะอาดด้วยเลือกกลิ่นหอมนะฮะเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านด้วย Abs Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับ thailandpostmart.com ร้านชื่อว่า Thai Detergent Shop Thai Detergent Shop นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ Abs Urinal มอบให้กับอาจารย์อันนี้เอาไปใช้ที่สภาค่ะจะได้ดมหอมๆแล้วเวลา เดี๋ยวก่อนอาจารย์พูดอย่างนี้ทำให้ผมมีข้อสงสัยขึ้นมาทันทีผมไม่เคยไปสภาอันนี้ผมไม่เคยไปสภานะฮะห้องน้ำมันเหม็นแล้วห้องน้ำมันส่วนใหญ่มันจะชำรุดค่ะใช่ค่ะสภาที่เป็นหมื่นล้านใช่ค่ะใช่ค่ะชำรุดก็คือถ้าเดินเข้าไปเนี่ยห้องหนึ่งสมมติว่ามีห้องน้ำอยู่ประมาณสัก6 ห้องก็จะใช้ได้สัก2 ห้องอีก4 ห้องก็จะชำรุดเป็นอย่างนั้นค่ะแล้วเราก็เรียกร้องให้มีการปรับปรุงให้ผู้รับเหมาปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเงียบอยู่นะคะไม่ทำนั่น2 ใน 3เลยนั่นน่ะค่ะใช่ค่ะก็คือมันชำรุดเยอะมากค่ะเราก็เลยห้องที่ใช้ได้เราไปใส่ให้มันหอมเดี๋ยวก่อนหน้านี้เรามีภาพออกมาที่เวลาฝนตกมาแล้วมีน้ำรั่วมาจากหลังคาผมใช่ค่ะนั่นหมดแล้วใช่ไหมแก้วไม่ค่ะยังเป็นอยู่ค่ะน้ำท่วมซ่วมแตกผนังร้าวแล้วก็ฝ้าถล่มนะแต่อันนี้ยังมีอยู่เป็นประจำค่ะเพราะฉะนั้นไม่ถึงที่พูดหมายรัฐสภาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เราก็เรียกร้องว่าใกล้จะหมดจริงๆมันเลยหมดสัญญารับประกัน2 ปีไปแล้วแต่ตอนนี้ก็เลยเงียบตอนนี้ก็ต้องใช้งบประมาณแผ่นดินมาในการที่จะมาซ่อมแซมเองแล้วค่ะก็ดีได้ตื่นเต้นดิค่ะก็คุณกินไปหาแล้วกันว่าใครเป็นผู้รับเหมาสภาแห่งนี้
เอานี้ผมไม่รู้โอเค10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นผมอยากไปแต่เขาไม่รู้จะให้ผมเข้าหรือเปล่า ได้ค่ะพาไปทัวร์แต่ต้องมีคนนำทางนะคะเพราะว่าที่สะพานนี้ไม่มีป้ายเลย เดินไปแล้วเนี่ยหลงอยู่ในเขาวงกฏเลย ไม่เป็นไร ค่ะ เดี๋ยวใช้ Google Map ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะอันนี่มองให้พี่ตุลนะขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับมาพบกับนวัตกรรมใหม่ Brain Tech ที่พูดคือสภาใช่ไหม รัฐสภาปัจจุบัน เอา เนี่ย ว่า นะคะ ต่อว่า พี่ตุลโอ้โหแหมต้องนิดนึงนะBrain Tech Tri Screen ครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับคุณผู้ชมด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI เป็นโค้ดนะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับ Let's Play AI นี่ฮะ Brain Tech Tri Screen เป็นจอเสริมสุดล้ำนะครับคุณผู้ชมคุณ Sunflower นะฮะบอกว่าคุณทินไปเลยค่ะไปเลยค่ะคุณเตยลอสแอนเจลิสบอกว่าพี่ทินผ่านเครื่องสแกนโลหะด้วยนะพี่ เชียร์กันจ้าขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมครับการเมืองเขาบอกว่าเป็นการแสดงคุณสมัครเขา คุณสมัครท่านพูดใช่ไหมฮะท่านเคยพูดเอาไว้ว่าการเมืองคือการแสดงก็เหมือนเป็นละครฉากหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามให้เข้าใจว่ามันคือละครฉากหนึ่งทีนี้คนที่เป็นผู้แทนเป็นสวเนี่ยจะต้องเข้าใจหัวอกของประชาชนถ้าเขามีปัญหาเรื่องห้องสุขาก็ต้องให้เจอจะได้มีความเข้าใจมีความรับรู้ จะต้องตากแดดตากฝน นี่เขาเจตนาอย่างนั้นว่าชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเขาอยู่กันยังไงก็เลยต้องให้ตากแดดตากฝนไปดูบ้านทั่วไปอาจจะมีอาคารรั่วก็ต้องให้เจอให้เห็นให้สัมผัสซึ่งปัญหาถึงจะเข้าใจได้นั่นคือเจตนาเขาเป็นอย่างนั้นคือก็อยากจะเข้าใจนะคะแต่เพียงแต่ว่าใช้งบประมาณ 20,000 ล้านที่ทำให้พวกเราเข้าใจอันนี้ดูถ้าจะไม่คุ้มนะคะนี่คือถ้าสร้างตามนั้นเนี่ยมันระหว่างสร้างให้มันมีปัญหาก็สร้างแบบไม่มีปัญหาไหนจะยากกว่ากันหรออ๋อค่ะค่ะสร้างให้รั่วนี่ยากนะงั้นเชิญคุณทินไปเยี่ยมชมได้ค่ะวันฝนตกนะคะวันฝนตกนะคะเชิญไปเลยค่ะอย่างนั้นแหละผมคิดว่ามันแก้ไขไปตั้งนานแล้วนะเพราะมันมาพักใหญ่ๆแล้วที่เราไม่ค่ะเราก็เรียกร้องแล้วก็พยายามที่จะกระตุ้นให้ผู้บริหารเนี่ยจัดการแต่ก็ยังเงียบอยู่ก็ตอนนี้ก็เลยเวลาที่ผู้รับเหมาเขาจะมาซ่อมฟรีแล้วตอนนี้เราก็ใช้งบประมาณแผ่นดินก็ตั้งงบสำหรับซ่อมแซมผมนี่ขำแบบตอนที่กำหนดแบบเนี่ยยุคผมเป็นผู้แทนพอดีเนี่ยผมนี่ไม่เห็นด้วยกับแบบนี้เลยคือตู่ไม่เห็นด้วยมันมี3แบบนะครับอันนี้ย้อนกลับไปนี่เรื่องจริงใช่ไหมเรื่องจริงนะครับปรากฏเขามาเลือกแบบนี้นะครับแต่เราไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่ใช่มันไม่เหมือนสภามันเหมือนอะไรก็ไม่รู้คุณตู่พูดซะผมอยากไปดูเลยอาจารย์นันทนาผมอยากไปไม่รู้แต่ไม่รู้เขาจะให้เข้ากันนะเนี่ยก็บอกก็มาพบอาจารย์นันค่ะเราค่อยเข้าแนะนำให้ใส่เกงขาสั้นไม่ใช่รองเท้ายางอย่าถึงขนาดนั้นเพราะวันที่ฝนตกเนี่ยวันที่ฝนตกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะได้ไม่เปียกโอเคที่ผมพูดถึงเรื่องของการแสดงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับจริงๆมันมีการแสดงกันหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมถ้ามีโอกาสได้ไปสัมผัสนะครับผมเพิ่งไปชมมาเป็นการแสดงละครเวทีที่บอกได้เลยนะว่าสุดอีกหนึ่งเรื่องนะฮะก็คือเมืองมายา The Musical การเชื่อเฉือนกันนะฮะระหว่างเพียงดาวนี่เป็นตัวละครนะและดีนี่นะครับเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในวงการบันเทิงคุณผู้ชมครับนี่ฮะละครเวทีผมบอกได้เลยนะฮะแน่นอนถ้าผมพูดชื่อคุณบอยตะกลเกียรติวีรวรรณอันนี้เป็นชื่อที่การันตีอยู่แล้วว่าสุดยอดจริงๆนี่ฮะละครเวทีเมืองมายา The Musical นะครับนักแสดงระดับแถวหน้าของประเทศผมบอกได้เลยหลายท่านนะฮะคุณแพทสุธาสินีสุดยอดจริงๆคุณแมนด้าออฟดัมสุดๆฮะคุณเจมส์มาก็สุดเช่นเดียวกันรวมถึงคุณหญิงรัฐาด้วยและอีกมากมายไม่ว่าจะคุณชายชาติโยดมด้วยเนาะก็โอ้โหสุดๆจริงๆฮะมากฝีมือจริงๆจัดแสดงตั้งแต่วันที่17สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่27กันยายนนี้นะครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ผมไปดูมาแล้วเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหคือนั่งติด
ทุกความเคลื่อนไหวทุกซีนที่เกิดขึ้นอลังการจริง ๆ จริงๆฮะคุณผู้ชมถ้ามีโอกาสแนะนำนะต้องไปชมฮะแล้วคุณจะเห็นเลยไม่ใช่แค่ฉากแสงสีเสียงนะแต่พล็อตเรื่องทุกอย่างนะมันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับชีวิตของคนเราจริงๆนะรวมถึงสามารถที่จะไปอัพพลายการเมืองด้วยนะเอาพูดตรงๆสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางเลยนะครับอยากให้ไปฮะอยากให้ไปชมเดี๋ยวผมจะพูดทุกวันจนคุณผู้ชมมาไปชมดูแล้วคลายเครียดใช่ไหมคะอาจจะหนักกว่าเดิมว่าโอ้โหให้วงการมายาทำไมมันดูแล้วเหมือนการเมืองไทยยังไงก็ไม่รู้นี่ไงที่ทำงานอาจารย์นันเมืองมายาเนี่ยลองไปดูครับลองไปดูจริงๆฮะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่คอมเมนต์กันเข้ามาทุกท่านนะครับคุณตู่อาจารย์นันทนาเราคงต้องติดตามการเมืองไทยอย่างต่อเนื่องทุกวันเลยนะฮะแล้วก็สอนว่าเวลาไปทำงานวิธีเอาตัวรอดยังไงเนี่ยอาจารย์เริ่มเรียนรู้แล้ว2 ปีเอาการเอาตัวรอดในที่ทำงานเห็นไหมฝึกให้เกิดความเข้มแข็งเพราะว่าประชุมอยู่นี่บางทีน้ำมันรั่วเราก็ต้องเตรียมกระป๋องสำหรับรองน้ำอะไรประมาณนี้คืออันเนี้ยพูดไปแล้วคนคิดว่ามันไม่จริงอยากให้ลองไปดูจะได้รู้ชีวิตแกร่งขึ้นมาเยอะถ้าคนเราไม่เจอแดดไม่เจอฝนจะมีความแข็งแรงกันได้ยังไงนี่เจตนานี่คนเรามันคิดการไกลว่าแต่คุณทินไม่มีจอมาให้ดูคอมเมนต์แล้วเหรอฮะหรือว่าพอดีใครมาแล้วอ่านคอมเมนต์แล้วทนไม่ได้เลยเลิกเอาจอเอามาโชว์เลยเหรอฮะไม่ฮะเราเอาจอไปใช้งานอื่นใช่ไหมวันนี้จอไปใช้งานอื่นใช่เรามีออกโอเคหมออีเวนต์เพราะเห็นบอกบางคนมาแล้วดูจอแล้วทนไม่ได้อะไรเงี้ยมีหลายคนที่ดูจอแล้วก็อาจจะรู้สึกอะไรบ้างฮะมันมีเราอ่านไม่ค่อยทันอ่านไม่ค่อยเห็นสายตาไม่ดีก็ดีไปใหญ่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมก็ย้อนกลับไปดูแล้วกันนะฮะย้อนกลับไปดูเทปว่ามีใครที่อาจจะก็มีบางท่านไม่เอ่ยนามก็มีบ้างแต่ว่าก็คือจอมันดีไงฮะอ่านเห็นแล้วก็เลยได้แบบไลฟ์สตรีมเลยใช่ครับเอาแหละโลกคือละครแต่ถกไม่เถียงไม่เป็นละครนะถกไม่เถียงเรื่องจริงยกเว้นถ้าเราทำเป็นละครเหมือนตอนที่เราทำทนายปีศาจอย่างนั้นเราจะบอกใช่นะครับนี่ต่อไปเวลาแนะนำเขามาจากเมืองมายาอาจารย์นันทนาครับขอบคุณมากครับไปโชคดีคุณตู่เอางี้ดีกว่าคุณตู่ไปกับผมเลยไปสภากับผมนะจ๊ะไม่เอาไม่สู้ผมตั้งแต่เขาสร้างเสร็จไป2 ครั้งแล้วนั่นแหละพอแล้วเนาะพอแล้วได้ความรู้แล้วขอบคุณมากคุณตู่ขอให้อาจารย์โชคดีครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับนี่คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ